พี่เขาด้วย โอเค นิดนึงเนาะ เดี๋ยวกด ไม่มีพอดีเลย ตัวไหนได้ เข้าทีมง่ายๆเลยวันนี้เราสบาย หยุงใช่ของหยุงก็ มันเปิดสวิตช์อันนี้หรือยังสวิตช์จอ สะท้อนจอใช่ นี่เลย หยุงอาจจะต้อง 3 คนเดิมอ๋อ เหมือนเดิม เราไม่นึกว่าเพลงมาด้วยอีกคนหนึงก็คือคนที่4 ๆเกมมาตื้อป่ะ มันพักยาวๆเลยครับอาจารย์ไอเพลงมันพักยาวๆเลย ไปไหนอะไปทำโปรเจกต์ใช่ไหม ไปทำโปรเจกต์ของมัน แล้วก็ของหยุง อันนี้ใช้ได้เลยเพราะว่านี่เขียนมาให้ก่อนหน้านี้ละตัวอันนี้ของหยุงอย่างเดียวตัวสูตรทบทวนก็คือทบทวนก่อนก็ได้ว่าทำเสร็จแล้วแบบเป็นยังไงของสูตรแปะ พี่ก็พร้อมมากตอนนี้พร้อมที่จะเตรียมเอกสารที่ไม่ได้หลับไม่นอนตี 4 จริงใช่ไหม คอม จริงไหมอาจารย์ คอมหายังไงหาเอ็กคอมหาเอ็กคอมอะไรเงี้ย พูดเวอร์เลยก่อน นี่กำลังจดเลยไหมคือไม่แค่จดเลยดิ น้องเข้า ไม่ มา เป็นไรไม่เป็นไรแต่ว่าในนี้ส่งเฉลยไปให้แล้วหรือว่าอยู่ส่งเฉลยเข้าไปอันนี้ก็ได้อยู่ในกลุ่มนี้ป่ะอยู่ในกลุ่มเทเลย มันไม่ติด เขาเขียนมาอีกแบบนึง แล้วก็ต้องเชิญไหมครับอาจารย์จะต้องเชิญ เข้าได้เลยนะ เพราะว่าเคยอยู่ไม่ใช่เหรอ เคยอยู่ ถ้าเคยอยู่เราก็เข้าไปได้ แช เลย ร์ลงใน Microsoft Teams ที่มันเขียนว่าจะไปเชิญใครเข้า ในเนี่ยครับ เฉพาะที แชร์การ เฉพาะไอ้พวกทีนะ ใช่ มาไปห้องแบบเดี๋ยวดู อ้าวเอาตา เดี๋ยว เดี๋ยวลบชืดอยู่ใน กดไปแล้วมั้งเนี่ย เว้ยมันไม่น่าจะไม่ทัน โอเคก็คือว่า อยู่ใน น้องเข้าออนไลน์เนี่ยให้มาเข้าออนไลน์ อยู่ในกลุ่มใหญ่ชึด ในวิดีโอเราก็โพสให้ ใช่งั้นก็โพสต์อยู่ใน YouTube อยู่ละอยู่ในกลุ่มใหญ่ชึดโอเคอยู่ในนี้ กลุ่มพันต่างใช่ไหม ท่าน โอ สา เคถ้าจุดลองเข้ามาเข้าได้ ลองแชร์สกรีนเดี๋ยวผมเข้าดู อยู่ในแล้วก็เดี๋ยวเปิดไมค์เพราะแต่ว่าตอนนี้เปิดไมค์อยู่ละใช่ตอนนี้เปิดไมค์อยู่ละจึ๊ดมันเรคคอร์ดมันติดตัวนี้ชึดโอเค ลองแชร์สกรีนขึ้นมาหน่อยครับ เราแชร์หน้าจอเลยนะครับเนาะใช้เสียงหรือไม่ใช้เสียงจะเอาเสียงขนาด ใช้ไมค์นี้ นี่ไม่ต้องเป็นไมค์ ถ้างั้นแสดงว่าไมค์ตัวนี้ก็ปิด
ตัวนี้มันเปิดเสียงมันเหมือนแค่ในตอนไอโฟนดีกว่าจริงๆถ้าไม่ดีก็ปิดลำโพงคู่ก็ได้ไม่ต้องมีใคร ชอบปิดลำโพง ไม่ใช่ภาพในคลิปอะไรเงี้ยไลน์มาในกลุ่มอะไรเงี้ยก็คอยดูกันนะ เปิดลำโพงให้ ปิดทั้งคู่เลยก็ได้ เปิดแค่ไมค์เปิดแค่ไมค์ เอาลึกออดิโอออฟมันคือออฟไปเลยใช่ไหม ใช่ค่ะมันจะปิดไมค์เป็น ใช่ตัวนี้ก็ปิดทั้งคู่เดี๋ยวเราจะเริ่มกันตอนบ่ายสามรอน้องมาอีกสักประมาณ130ได้ไหมเพราะบางทีติดไม่สามสิบห้าเดี๋ยวจะเริ่มนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะมองเรื่องของร้านนะเดี๋ยวเธอบอกว่าสอบน้องนะ ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้ว เขาไม่เคยใช้ตรงนี้ไหมเผื่อแบต iPad นี่หมดไงแบตวินไม่ได้จะหมดแต่ว่าเปิดใช้ของผิวใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ของผิวก่อนก็ได้อันนี้ปิดไว้ก่อน ว่ายังไงไม่เป็นไรถ้าผมนี้แบบนี้น่าจะไม่หมดง่ายหรอกถ้าผมได้ยินไหมได้ยินมาได้ยินนะไม่3:15เฮ้ย เดี๋ยวพวกพี่จะเริ่มติวตอนบ่าย3:15นะอุ้ย13อะไรเนี่ยบ่าย15:15หรือว่าอันนี้นะเดี๋ยวชีทที่ส่งไปให้เดี๋ยวขอฟีดอยู่ไหนวะเพราะว่าเรายังไม่แก้ชีทใหม่นี่แก้ชีทใหม่เพราะว่าเพิ่มตัวนี้เข้าไปเพิ่มตัวเพราะว่าสรุปสุดท้ายที่จบเทอมแล้ว
ส่วนตัวเนี้ยมันเป็นโจทย์ใหม่เราคิดว่าเดี๋ยวในตัวนี้เราสอนอีกแล้วก็มาตรวจเรามีเชียร์ดูไม่ต้องมีเชียร์โอเคก็จะเราพยายามที่จะไม่เขียนโอเมก้าให้กลายเป็นเราพยายามเขียนเอามา
มีเวลาได้ถึงนี่เลยได้จนถึง20ไม่เป็นไรเราคงไม่กินเยอะมากมั้งเราแค่2 คนที่น่าจะเป็นของนี่กับอาจารย์ ใช่จะมาเริ่มติวกันเลยเนาะโอเคที่จะรับผิดชอบในส่วนของเรื่อง Center of Mass หรือว่าศูนย์กลางของมวลนะอันนี้เป็นสรุปสูตรจากที่พี่นั่นสรุปมาให้ก็เรื่องศูนย์กลางของมวลก็ไม่มีอะไรมากก็มีแค่จะมีกี่อันอันแรกที่เขาเขียนมาก็คือเป็นคอมเท่ากับคอมบอกว่าคอมแล้วก็แซดคอมหรือมันก็คือเวกเตอร์ตำแหน่งของจุดศูนย์กลางมวลเนาะซึ่งมันก็คือการรวมกันของเวกเตอร์ของตัวแกน x แกน y แล้วก็แกน z สูตรของทั้ง3ตัวของหรือทั้ง3แกนเนี่ยก็คือ1ส่วน m อีกก็คือ m รวมแล้วก็คูณด้วยซิกมาของมวลคูณด้วยระยะทางจากจุดศูนย์กลางเนาะน่าจะสุดที่จะขอเริ่มโจทย์ข้อแรกเลยนะข้อแรกเขาก็ให้รูปมาด้านล่างตรงนี้แล้วก็โจทย์เขาให้หาว่า
coordinate และ y coordinate ของ center of mass ของ uniform plane ด้านล่างนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่และเขาก็ให้ค่า L มาว่ามีค่าเท่ากับ5 เซนติเมตรตรงนี้ซึ่งจากที่เขาพูดไปเมื่อกี้มันก็สามารถนำสูตรนั้นมาประยุกต์ใช้ข้อนี้ได้ในการหาทั้ง A และก็ B เลยแต่ว่าอันนี้เขาให้รูปมาเนาะเราอาจจะยังไม่รู้ว่าเอารูปไปทำอะไรดีแล้วก็อาจจะลองเขียนสูตรไปก่อนและติดตรงไหนแล้วก็ย้อนกลับไปดูอีกทีก็ได้เพราะฉะนั้นข้อ A เขาถามหาของ XCOM ก่อนก็ลองเขียนสูตรไปก่อนว่ามีอะไรบ้างเนาะเป็น XCOM เท่ากับ1 ส่วน m รวมซิกมา i ตัวที่1ถึงตัวที่ m mi ถึง xi นี่เรามาดูสูตรเขาจากสูตรเนี้ยมันใช้ตัวแปร m ก็คือมวลใช่ไหมแต่ที่เราได้มาจากโจทย์ข้างบนเนี่ยเราไม่รู้เลยว่ามวลมันคืออะไรเพราะฉะนั้นมันก็ต้องติดตัวแปรไว้ซึ่งตัวแปร m ถ้ายังจำกันได้มันจะสามารถพลิกไปเป็นอีกสูตรได้เป็นอีกสูตรได้สูตรหนึ่งมันก็คือที่มีความหนาแน่นเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะเป็นสูตรโรเท่ากับ m ส่วน v นะนี้เดี๋ยวเราจะแทนค่า m เข้าไปเพราะฉะนั้นเราก็ทำการย้ายสมการก็จะกลายเป็น m เท่ากับโรคูณ v โรก็คือความหนาแน่นแล้วก็ v ก็คือปริมาตรของวัตถุนั้นเนาะทีนี้เราลองเอากลับมาแทนค่าอีกรอบหนึ่งว่าเราสามารถพลิกแทนอะไรจากสูตรนี้ต่อได้บ้างแล้วก็มาเขียนต่อได้เลยข้างล่างแทนค่า m ไปเลยเนาะก็จะได้เป็น1 ส่วนโลแล้วก็ vt หรือว่า v total ปริมาตรของทั้งหมดตรงซิกมาตัวนี้ก็จะเป็นโลคูณด้วยปริมาตรของมวลตัวที่1ใช่ลืมบอกข้างบนตรงนี้ถ้าเราเห็นเราสามารถแบ่งมวลออกเป็น4 ก้อนได้เป็นอันนี้เป็นก้อน m1 m2 m3 ก็ m4 ถ้าบางคนจะคิดรวมให้เป็นก้อนเดียวเลยก็ได้แต่ก็ถ้าคิดแยกอาจจะทำให้ง่ายกว่าเพราะฉะนั้นในซิกมาตรงนี้เราก็จะหาไปถึงตั้งแต่ตัวที่1จนถึงตัวที่4พอมาเขียนต่อก็เขียนไปเลยก็เป็นโลบวกด้วย v2 ใน x2 บวกด้วยโล v3 ใน x3 แล้วก็บวกด้วยเป็นโล v4 ใน x4 จากตรงนี้เราลองมาดูกันว่ามีอะไรที่สามารถตัดตัวแปรนั้นออกไปได้บ้างที่เราจะเห็นเลยก็คือมีตัวแปรตัวหนึ่งเนี่ยที่สามารถตัดออกไปได้ก็คือตัวโลเนาะเพราะว่าวัตถุชิ้นนี้มันเป็นชนิดเดียวกันเพราะฉะนั้นความหนาแน่นของวัตถุมันจะมีค่าเท่ากันหมดเราจึงสามารถตัดของแต่ละตัวออกไปได้เลยเพราะฉะนั้นเราก็ตัดได้ตรงนี้ตัวแปรที่เหลือก็จะเหลือเป็น v ที่เรายังไม่รู้ค่าเนาะซึ่งตัวแปร v เนี่ยมันก็คือปริมาตรสูตรปริมาตรมันก็คือพื้นที่ฐานคูณกับความสูงว่า a คูณด้วย h ซึ่ง h อันนี้เราก็ยังไม่ทราบค่าเหมือนเดิมแต่ว่าเรารู้ว่ามันมีความสูงที่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราสามารถตัดมันออกเป็นอะไรขึ้นกันคล้ายๆกับตัวโลส่วนของตัว a ตรงนี้เราย้อนกลับไปดูรูปเราสามารถทำอะไรได้บ้างเขาให้เป็นขนาดมาเนาะ 4L L 2L อะไรประมาณนี้เราสามารถหาพื้นที่จากตรงนี้ได้เป็นของพื้นที่ของ M1 M2 M3 ก็ M4 พอเราหาพื้นที่เสร็จแล้วก็จะรู้แหละว่าเราสามารถนำมาแทนค่าแล้วก็คิดคำนวณออกมาเป็นของแต่ละตัวได้
ฉะนั้นเราจะย้อนกลับไปเนาะไปคิดค่าพื้นที่ของแต่ละตัวก่อนตัวแรก n1 หรือว่าแทนค่าเป็น a1 เนาะพื้นที่ของ a1 ก็คืออันนี้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วก็จับมาคูณกันเลยเป็น pl คูณกับ l จะได้เป็น 4l กำลังสองพื้นที่ของ m ตัวที่สองก็คือ 2l คูณ 3l จะได้เป็น 6l กำลังสองพื้นที่ของ m ตัวที่สามตัวนี้ก็จะได้เป็น 2l คูณด้วย 4l 8l กำลังสองตัวที่สี่ก็จะได้เป็น 2l คูณ 2l เป็น 4l กำลังสองและอันนี้เราหามาของทุกมวลแล้วใช่ไหมแต่ว่ามันมีตัวแปรหนึ่งซึ่งตรงนี้มันจะเป็น a total หรือว่า a ของพื้นที่ที่รวมกันทั้งหมดเพราะฉะนั้นแล้วก็หา a total ไปด้วยเลย a total ก็คือนำ a ตัวที่หนึ่งตัวที่สี่เนี่ยมาบวกกันเป็น 4l กำลังสองบวก 6l กำลังสองบวกด้วย 8l กำลังสองแล้วก็บวก 4l กำลังสองผลลัพธ์ที่ได้ตรงนี้ก็จะเป็น 22l กำลังสองจากนั้นเราก็นำค่าที่เราคิดได้ของ a จากนั้นตัวเนี่ยไปแทนค่าในสมการมีใครจดไม่ทันไหมโอเคพี่จะเอามันมาแทนค่าในสมการเนาะตรงนี้ตอนแรกที่พี่บอกว่า h มันตัดได้มันก็คือเราสามารถดึง h ออกมาจากสมการได้ตรงนี้เราแทนค่า v ไปก็คือเป็น a total คูณกับ h อย่างนี้เนาะนี้ก็จะเป็น a1 คูณ x1 บวกด้วย a2 x2 บวกด้วย a3 คูณ x3 แล้วก็บวกด้วย a4 x4 เราสามารถดึงมันออกมาข้างนอกนี้ได้เลยเราก็สามารถตัดมันออกไปได้ทีนี้ก็ติดแค่ตัวแปร a แล้วก็ตัวแปร x ซึ่งเมื่อกี้เราหาตัวแปร a มาเรียบร้อยแล้วตอนนี้เรายังติดตัวแปร x อยู่อีกตัวหนึ่งตัวแปร x ก็ต้องย้อนกลับไปดูที่รูปอีกรอบหนึ่งเนาะตัวแปร x มันก็คือระยะทางจากจุดศูนย์กลางถึงขอบของวัตถุซึ่งระยะทางจากจุดศูนย์กลางถึงขอบอันนี้เราหาของแนวแกน x อยู่เพราะฉะนั้นระยะทางมันก็จะเทียบกับแกน x จากจุดศูนย์กลางของมวลหนึ่งตรงนี้เทียบไปทางระยะทางตรงนี้ซึ่งระยะทางอันนี้มันก็คือครึ่งหนึ่งของ 4l ก็คือ 2l ส่วนของ m2 เทียบกับแกน x เช่นกันแต่ว่าแกน x ตรงนี้อยู่โคแดนทางด้านซ้ายเพราะฉะนั้นทิศทางก็จะเป็นทิศทางลบก็อย่าลืมเครื่องหมายลบตรงนี้ด้วยซึ่งทิศทางอันนี้เป็นครึ่งหนึ่งของ 2l ด้านบนก็จะเหลือเป็นลบ l เนาะส่วนของ m3 ข้างล่างตรงนี้ก็อยู่ทางด้านโคแดนทางซ้ายเช่นกันเพราะฉะนั้นค่า x ก็จะติดลบทางซ้ายและเป็นลบ l ส่วน m4 ตรงนี้อยู่ทางด้านขวาก็กลับมาเป็นค่าบวกเหมือนเดิมกลางตรงนี้จะกลายเป็นครึ่งหนึ่งของ 2l ด้านล่างตรงนี้ระยะเป็น l ดังนั้นตอนนี้เรารู้ตัวแปรครบแล้วทั้ง x แล้วก็ a เราสามารถนำตัวแปรนี้มาแทนค่าในสมการได้เลยตร
รงนี้1 ส่วน a total ที่เราคิดมาเมื่อกี้คือ22 l กำลัง2คูณด้วยตัดด้านบนเมื่อกี้คือ4l กำลัง2และ x 1คือ2l บวกด้วย a 2คือ6l กำลัง2คูณด้วยระยะ x 2ก็คือลบ l ด้วย a 3ก็คือ8l กำลัง2ด้วยลบ l ที่สุดท้าย a 4คือ 4l กำลัง2คูณด้วย l จากนั้นก็ทำการคิดเลขธรรมดาเนาะตรงนี้ก็ติดไปก่อน22 l กำลัง2อันนี้วงเล็บแรกได้เป็น8l กำลัง3บวกด้วยวงเล็บที่2อันนี้ได้เป็นลบ 6l กำลัง3บวกด้วยลบ 8l กำลัง3ก็บวกด้วย 4l กำลัง3นั้นเราก็นำก้อนที่เราคิดมาบวกกันก็เป็น8บวกด้วยลบ6บวกด้วยลบ8บวกด้วย4เราคิดออกมาเราก็จะได้เป็นค่าลบ2 l กำลัง2จากนั้นสมการตรงนี้เราก็สามารถตัดเลขได้เนาะเลข2กับ22ข้างล่างตรงนี้เป็นลบ11 l เห็นไหมอันนี้ l กำลัง3เราก็สามารถตัดได้เช่นกันข้างล่าง l กำลัง2ตัดกับ l กำลัง3ข้างบนนำเลขกำลังมาลบกันเนาะอันนี้ก็จะเหลือเป็น l เดียวเพราะฉะนั้นสมการก็ที่เหลือก็จะเป็นลบ l ส่วนด้วย11 l จากที่โจทย์เขาให้มามันมีค่าเท่ากับ5 เซนติเมตรตรงนี้แล้วก็นำในอันนี้มากันค่ะก็จะได้เป็นลบ5ส่วน11พอเราตั้งเลขออกมาแล้วก็จะได้เป็นลบ 0.45 cm นี่คือ x ของข้อแรกที่เราได้มาเขียนตัวใหญ่มากต่อมาข้อ b ใช้วิธีคิดเหมือนกันเลยแต่ว่าเปลี่ยนจากแกน x เป็นแกน y ซึ่งจากข้อ a เรารู้แล้วว่ายังไงเราต้องสมการแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนตัวแปรแล้วก็ตัดตัวแปรสมการสุดท้ายมันก็จะเหลือเป็นแค่1 ส่วน a total เนาะซึ่งจะมีแค่ตัวแปร a แล้วก็ระยะทางมาคูณเราก็สามารถนำที่เราเขียนมาแล้วเนี่ยมาเขียนในข้อ b ได้เลย
แต่ว่าพอเข้าห้องสอบก็แนะนำให้เขียนเป็นรูปแบบเต็มเหมือนข้อแรกมากกว่าแต่อันนี้จะย่อให้ ก็สูตรเลยมันเนาะข้อ b แต่ว่าเปลี่ยนเป็นแกน y เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น y คอมเท่ากับ1 ส่วน m รวมมา m i เท่ากับก็ m i กับ y i ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนตัวแปรเป็นเหมือนกับข้อ a ได้เลยซึ่งมันจะเหลือแค่ตัวแปร1 ส่วน a t กับ a 1 y 1ด้วย a 2 y 2บวกด้วย a 3 y 3บวกด้วย a 4 y 4ทีนี้เรารู้ค่า a แล้วแต่ว่าเรายังติดค่า y อยู่เราก็ย้อนกลับไปดูที่รูปอีกทีหนึ่งได้ค่า y มันก็คือระยะจากจุดศูนย์กลางเนาะแต่เทียบกับแกน y เพราะฉะนั้น y ของ m1 อันแรกตรงนี้เทียบขึ้นไปข้างบนข้างบนตรงนี้เพราะว่ามันเป็นโคแดนที่อยู่ด้านบนเพราะฉะนั้นค่ามันจะยังไม่ติดลบซึ่งอันนี้มันก็เป็นครึ่งหนึ่งของ L ข้างๆตรงนี้ก็จะเป็น L ส่วน 2อันนี้ก็อยู่โคแดนด้านบนเช่นกันเพราะฉะนั้นค่าก็จะเป็นไม่ติดลบนี้ครึ่งหนึ่งของ 3ก็จะเป็น 1.5ส่วนอันล่างนี้มันอยู่โคแดนด้านล่างแหละเพราะฉะนั้นค่าตามแกนy เนี่ยก็จะเป็นลบครึ่งหนึ่งของ 4L ตามแกน y ตรงนี้ก็เป็นลบ 2L ส่วนอันนี้ลงมาครึ่งหนึ่งก็ครึ่งของ 2L ก็คือ L เดียวเนาะลบ Lจากนั้นพอเรารู้ค่า y เรียบร้อยแล้วแล้วก็สามารถเอามาแทนค่าข้างล่างได้เลย1 ส่วน a total ก็คือค่าเดิมเนาะเป็น1 ส่วน 22 L กำลัง 2คูณด้วย a 1ที่เราหาได้ในตอนแรกก็คือ 4L กำลัง 2คูณด้วย L ส่วน 2ต่อมาก็บวกกับก้อนหลังซึ่ง a 2ก็คือค่าที่เราคิดได้เป็น 6L กำลัง 2คูณด้วย 1.5L หรือว่าเปลี่ยนเป็นเศษส่วนก็เป็น 3/2L ก้อนหลังก็บวก a ตัวที่ 3เป็น 8L กำลัง 2คูณด้วยลบ 2L ขอย่อนิดนึงเนาะ
และตัวสุดท้าย A4 อันนี้ก็จะบวกเพิ่มเป็น 4L กำลัง2คูณกับลบ L จากนั้นเราก็คำนวณเลขธรรมดาเนาะตรงนี้ก็แรกเราตัดได้ก็2ตัด4ได้2แล้วก็ที่2แล้วก็ตัดได้เช่นกันตรงนี้2กับ6นี่ละ3ที่เหลือก็คูณปกติก็แรกเหลือเป็น1/22 L กำลัง2เหมือนเดิมก้อนนี้ก็เป็น2L กำลัง2คูณ L ก็ได้ 2L กำลัง3ก้อนต่อมา3คูณ3ก็เป็น9L บวกด้วยลบ16L กำลัง3และก้อนสุดท้ายบวกกับลบ4L กำลัง3จากนั้นเราก็นำก้อนข้างในมาบวกกันก็จะได้เป็น2บวก9เป็น11แล้วก็บวกด้วยลบ16แล้วก็บวกกับลบ4เนาะขั้นตอนสุดท้ายที่ออกมาก็จะเป็นลบ9L กำลัง3จากนั้นเราก็เอามาใช้ในสมการได้ตรงนี้เราสามารถตัด L ได้เหมือนกันตัดไปตรงนี้ก็เหลือเป็น L เดียวเหลือเป็นลบ9L ส่วนด้วย22 L มีค่าเท่ากับ5 เซนติเมตรแล้วก็แทนค่าไปได้เลยจากนั้นพอเรากดเครื่องคิดเลขคำนวณออกมาคำตอบสุดท้ายจะได้เป็นลบ 2.045 เซนติเมตรก็จบของข้อแรกที่จะไปข้อต่อไปเลยเนาะมีใครอยากจดเพิ่มอีกไหมได้เลยนะต่อมาข้อนี้ลองอ่านโจทย์ดูก่อนว่าเขาให้ทำอะไรบ้างเขาบอกว่า shows a slab with dimension D1 เท่ากับ11 เซนติเมตร D2 เป็น 2.8 เซนติเมตรและ D3 เท่ากับ 13 เซนติเมตร half of the slab ก็คือครึ่งหนึ่งของแผ่นข้างล่างนี้ประกอบด้วยอลูมิเนียมซึ่งมีความหนาแน่นเป็น 2.7 และอีกครึ่งหนึ่งเป็นไอรอนหรือว่าเหล็กมีความหนาแน่น 7.85 เขาถามหาค่า x y แล้วก็ z coordinate ของ settlement ของแผ่นนี้ซึ่งอันนี้เขาให้ตัว density มาค่าความหนาแน่นมาเนาะแล้วก็เขาก็คงมีเหตุผลให้ใช้แล้วก็ลองคิดดูว่าเราสามารถเอามาปรับใช้ยังไงได้บ้างกับโจทย์ข้อนี้ซึ่งมันก็จะคล้ายๆกับข้อแรกสูตรตรงนี้มันก็คือโลเท่ากับ m ส่วน v เนาะข้อแรกเมื่อกี้เป็นแทนค่าเป็น m กับโล v มันก็จะคล้ายๆกับข้อแรกเลยถ้าเราเอามาแทนค่ากันต่อมา x com
ของข้อ A อันแรกอันนี้มวลรวมของวัตถุทั้งหมดที่เราจะเอามาใส่ในแทนสูตรเนี่ยอันนี้เขาแบ่งครึ่งๆเนาะเป็นไอรอนแล้วก็อลูมิเนียมซึ่งเราก็จะคิดมวลรวมแยกกันเช่นกันจะขอแทนเป็น Mi เท่ากับไอรอนและ Ma เท่ากับอลูมิเนียมอันนี้เพราะฉะนั้นพอเขียนสูตร S ของกับ1 ส่วน M รวมซิกมา Mi แล้วก็ Xi นี้เนาะพอเรามาแทนค่าเราก็จะได้ค่าของ M รวมเป็น M ของไอรอนบวกด้วย M ของอลูมิเนียมคูณด้วย M ของไอรอนคูณด้วยกับระยะ xi บวกด้วย M ของอลูมิเนียมคูณด้วยระยะ x ของอลูมิเนียมซึ่งถ้าเราเห็นไม่จิเดี๋ยวไปหาตัวแปรค่า x หรือว่าระยะทางก่อนเนาะจากสลับข้างบนที่เขาให้มาตรงนี้ถ้าเห็นเส้นแกนเขาจะเขียนอยู่ว่าตรงนี้เป็นแกน x เป็นแกน z แกน x แล้วก็แกน y แกน z มันก็คือความสูงหรือว่าความลึกของวัตถุชิ้นนี้เนาะซึ่งพอเราเทียบแกนเนี่ยแล้วก็สามารถเขียนเป็นอย่างนี้ได้เป็นนี่เป็น x z x แล้วก็ y ตรงนี้เรามาหาระยะ x ของไอรอนกันก่อนระยะ x ของไอรอนมันเริ่มจากก็คือระยะจากจุดศูนย์กลางของไอรอนเนาะซึ่งจุดศูนย์กลางของไอรอนมันก็อยู่ตรงนี้ตรงกลางแต่เราเห็นแกน x มันอยู่ด้านนี้ระนาบเป็นระนาบเดียวกับ d3 นี้เราจะเห็นได้ว่าระยะเนี่ยมันอยู่ตรงกันข้ามกับทิศทางที่เขากำหนดมาของทิศทาง x ก็คือ x มันไปด้านนี้แต่ว่าระยะทางของด้านล่างเนี่ยมันอยู่อีกฝั่งของ x เพราะฉะนั้นค่าที่เราหามาเนี่ยมันก็จะเป็นระยะทางที่มีค่าติดลบมาด้วยเพราะฉะนั้นตรงระยะตรงนี้ซึ่ง1ของ d ส่วน d3 ก็จะเป็น d3 ส่วนด้วย2ลบ d3 ส่วนด้วย2เพราะว่ามีติดลบมาด้วยเนาะเป็นลบ d3 ส่วนด้วย2ของอลูมิเนียมก็เช่นกันตรงนี้คือจุดกึ่งกลางของอลูมิเนียมเมื่อเราเทียบกับแกน x มันก็เป็นระยะทางเดียวกับไอรอนได้เช่นกันก็คือลบ d3 ส่วนด้วย2พอเรารู้ระยะของ x เราก็สามารถนำมาแทนค่าได้ตรงนี้ m เราติดไว้ก่อนเพราะว่าเขาไม่ได้ให้ค่า m มาเนาะmi บวกด้วย m อลูมิเนียมคูณด้วย mi ค่า x ตรงนี้มีค่าเป็นลบ d3 ส่วนด้วย2บวกด้วย m อลูมิเนียมคูณด้วยลบ d3 ส่วนด้วย2ข้อนี้เราไม่จำเป็นที่จะต้องแทนค่าdensity เข้าไปในสมการก็ได้เราสามารถดึงตัวร่วมออกมาได้ตรงนี้จะเห็นว่ามันมีตัวร่วมเดียวกันก็คือระยะของ x เนาะตรงนี้เป็นลบที่3ส่วน2แล้วก็ลบที่3ส่วน2พอเราดึงมันออกมาเนี่ยเราจะสามารถตัดตัว mi กับที่บวกกับ ma ได้เพราะว่ามีค่าเท่ากันมันก็เลยจะลดขั้นตอนในการคำนวณลงไปนิดหนึ่ง mi บวก ma เหมือนเดิมแต่ว่าเราดึงตัวลบ d3 ส่วน2ออกมาข้างนอกเนาะ
ลบ d 3 ส่วน 2ช่องข้างในก็จะเหลือแค่ mi บวกด้วย ma แค่นี้ทีนี้เศษและส่วนของตัวนี้มันก็เท่ากันแหละเราสามารถตัดตัว mi บวก ma ได้เลยตัดอย่างนี้เพราะฉะนั้นก้อนสุดท้ายที่เหลือมันจะเหลือเป็นแค่ลบ d 3 ส่วน 2 d 3เขาให้ค่ามาเนาะตอนแรกคือ13 เซนติเมตรแล้วก็มาแทนค่านี่ลบ 13 ส่วน 2จากนั้นเราก็กดเครื่องคิดเลขออกมามันก็จะได้เป็นลบ 6.5 cm ค่าของ x ของก็จะได้ประมาณนี้นั่นแหละต่อมาข้อ B นะก็เขาให้หาเป็น y ของข้อนี้เราก็ใช้สูตรเดิมเลยเป็น1 ส่วน m แล้วก็ซิกมา m y พอเราแตกสูตรออกมาตรงนี้ก็จะเป็นโมโลเหมือนเดิมเป็นของไอรอนเพื่อ a ของอลูมิเนียมคูณกับ mi ไอรอนระยะ yi บวกด้วย ma คูณด้วยระยะ y a ของอลูมิเนียมอันนี้เราก็ย้อนกลับไปหาค่าระยะของ y ของสลับนี้ได้ตัวแรกของไอรอนค่า y ของไอรอนเมื่อเทียบกับแกน y นี้ด้านล่างมันก็จะเป็นระยะ d1 ตรงนี้เนาะซึ่งอันนี้จากระยะทางจากจุดศูนย์กลางจนถึงขอบของวัตถุเนี่ยมันก็คือครึ่งหนึ่งของ d1 ก็จะได้เป็น d1 ส่วน 2อันนี้จะไม่ติดลบเพราะว่ามันเป็นไปตามแกนที่เขากำหนดมาเนาะไม่ใช่ฝั่งตรงกันข้ามกันส่วนระยะของระยะ y ของอลูมิเนียมตรงนี้จะไม่ใช่ d1 ส่วน 2แหละมันไม่ใช่ครึ่งของตรงนี้เราไม่ได้นับแกนจากตรงนี้แต่ว่าแกนที่เขากำหนดมาคือเริ่มตั้งแต่ขอบของไอรอนคือตรงนี้เลยเพราะฉะนั้นค่าจุดกึ่งกลางระยะทางตรงจุดกึ่งกลางของอลูมิเนียมเนี่ยก็จะรวม d1 ของไอรอนแล้วบวกครึ่งหนึ่งของอลูมิเนียมมาด้วยเพราะฉะนั้นค่า y ของอลูมิเนียมก็จะมีค่าเท่ากับ d1 บวกด้วยครึ่งหนึ่งของ d1 ตรงนี้เป็น d1 ส่วน 2หรือว่าก็มีค่าเท่ากับ3 d1 ส่วน 2เนาะพอเราได้ค่าตรงนี้มาแล้วเราก็เอาไปแทนค่าในสมการได้เลยตรงนี้ก็จะแทนออกมาได้เป็น1 ส่วน mi บวก ma เพราะว่าเรายังติดตัวแปรนี้อยู่เนาะ mi ระยะ y ที่เราหามาได้ของ yi ก็คือ d 1 ส่วน 2
ด้วย MA คูณระยะก็คือ3 ส่วน 3D 1 ส่วน 2ทีนี้เราจะดึงตัวร่วมออกมาเหมือนข้อ A ไม่ได้ เพราะว่าค่า y ของแต่ละตัวมันมีค่าไม่เหมือนกัน เราไม่สามารถดึงมันออกมาแล้วก็ตัดกันได้เนาะให้ลองย้อนกลับไปดูเมื่อกี้ว่าเขาให้ค่าอะไรมาซึ่งในโจทย์เขาให้ค่ามาเพิ่มก็คือค่า density ของแต่ละตัวตรงนี้เขาก็สามารถนำตัวนี้มาแทนค่าได้คล้ายๆกับข้อที่1เมื่อกี้เลยเพราะฉะนั้นนี้ก็จะแทนค่าได้เป็น1 ส่วนโลของไอรอนคูณด้วย V บวกด้วยโลของอลูมิเนียมคูณด้วย V ในสมการตรงนี้ก็จะเป็นโลของไอรอน B แล้วก็คูณด้วย D 1 ส่วน 2ด้วยโลของอลูมิเนียม V คูณด้วย3 D 1 2ตรงนี้เราสามารถจัดตัวแปรตัวหนึ่งได้ซึ่งมันก็คือตัวแปร V เราจะไม่จัดตัวแปรโลแล้วเนาะเพราะว่ามันมีค่าต่างกันมันคือวัตถุคนละชนิดกันแต่ตัวแปร V เราสามารถตัดได้เพราะว่าปริมาตรของวัตถุชิ้นนี้มันเป็นชิ้นเดียวกันซึ่งมันมีปริมาตรรวมที่เท่ากันเราจึงสามารถตัดมันออกจากสมการได้เพราะฉะนั้นเราก็สามารถตัดตรงนี้ได้เลยตัวแปรที่เหลือเราก็ทราบค่าหมดแล้วเนาะทั้ง density หรือว่าโลของแต่ละตัวแล้วก็ค่า d เขาก็ลงมาให้แล้วก็นำค่าที่เหลือเนี่ยมาแทนได้เลยตรงนี้ก็จะเป็นส่วนโลของไอรอนเขาให้มาคือ 7.85 ตรงนี้นั่นคือ 2.7 เนาะตัวนี้ก็บวกกันได้เลยเป็น 7.85 บวกด้วย 2.7 คูณกับโลของไอรอนตรงนี้ 7.85 คูณด้วยระยะ D 1 ก็คือ 11 เซนติเมตรเป็น 11 ส่วน 2 บวกด้วยโลของอลูมิเนียมคือ 2.7 คูณด้วย 3 คูณกับ 11 ส่วน 2จากนั้นเราก็กดเครื่องคิดเลขได้ตามสบายอันนี้บวกกันค่าสุดท้ายออกมาจะได้เป็น 10.55 ข้างในตรงนี้พอเราไปเครื่องคิดเลขออกมาแล้วก็แรกจะได้ค่าเป็น 43.17 แล้วก็หลังได้เป็น 44.55 จากนั้นเราก็กดเครื่องคิดเลขต่อและคำตอบสุดท้ายที่ออกมาจะได้เป็น 8.32 เซนติเมตรประมาณนี้ต่อมาข้อ C ข้อสุดท้ายนะเขาให้หาเป็นZ คอมอันนี้ก็สูตรเดิมเหมือนกันเต็มแล้วก็ซิกมา mi zi พอเราแตกสมการออกมาตรงนี้ข้างล่างก็จะเหมือนเดิมเลยคือ m ไอรอนบวกด้วย m อลูมิเนียมคูณด้วย m ไอรอน z ไอรอนบวกด้วย m ของ
เนียมคูณด้วย z อลูมิเนียมทีนี้เราลองไปหาค่า z ของไอรอนแล้วก็อลูมิเนียมกันz ตรงนี้มันก็คือความสูงของแผ่นนี้เนาะซึ่งเราจะหาจากจุดศูนย์กลางจนถึงขอบจุดศูนย์กลางที่เขากำหนดมาก็คือตรง mid point ตรงนี้ของอันนี้พอดีซึ่งระยะของความสูงของกล่องเนี่ยมันก็คือ d2 ที่กำหนดมาอยู่ตรงนี้ครึ่งหนึ่งระยะครึ่งหนึ่งก็คือเป็น d2 เนาะซึ่งระยะ z ของทั้งไอรอนแล้วก็อลูมิเนียมเนี่ยมันมีค่าเท่ากันเป็น d2 คูณ 2เลยเพราะมีความสูงที่เท่ากันเพราะฉะนั้นเราก็เอาค่าที่เราหามาได้เนี่ยแทนสมการได้เลยตรงนี้ก็เขียนเหมือนเดิมเนาะเป็นมวลรวม mi คูณด้วย d2 คูณ 2บวกด้วย ma คูณด้วย d2 ส่วน 2ข้อนี้เราเห็นว่ามันมีตัวร่วมคล้ายๆกันเหมือนข้อ A ที่เราคิดเนาะคือ d2 ส่วน 2เหมือนกันเราสามารถดึงตัวร่วมแล้วก็คิดเหมือนข้อ A ได้เลยหรือว่าเราอยากจะแทนสมการเป็นเหมือนข้อ B ที่แทนโลเข้าไปแล้วก็คิดก็ได้เหมือนกันก็แล้วแต่เราจะสะดวกแต่อันนี้ที่จะทำวิธีเลือกให้ดูเพราะว่ามันสั้นกว่าแล้วก็กระชับกว่านะเพราะฉะนั้นเราก็สามารถดึงตัวร่วมได้เลยอันนี้ก็จะเป็น mi บวก ma เหมือนเดิมพอดึงตัว d2 คูณ 2ออกมาเนาะก็ข้างในก็จะเหลือเป็น mi บวกด้วย ma เพราะฉะนั้นเราก็สามารถตัดมันได้เลยตัวที่เหลือตัวสุดท้ายก็จะเหลือเป็น d2 คูณ 2จากนั้นเราก็เอามาแทนค่าได้เลย d2 เขากำหนดมาให้มีค่าเป็น 2.8 เซนติเมตรตรงนี้ก็เป็น 2.8 ส่วนด้วย 2ก็หารออกมาคำตอบสุดท้ายที่ได้เป็น 1.4 เซนติเมตรก็จบแล้วของข้อนี้มีใครจดไม่ทันไหมมีใครจดไม่ทันปะเดี๋ยวของพี่จะต่อเลยนะเดี๋ยวกลับไปดูข้างบนนิดนึงครับตัวนี้ที่จะเป็นตัวที่พี่สรุปเอามาให้ก็คือทั้ง3 chapter ตั้งแต่ chapter ของ center of mass แล้วก็ rotation แล้วก็ rolling แต่ส่วนที่พี่จะสอนก็คือตัวของ linear momentum linear momentum หรือว่าตัว momentum เชิงเส้นเนาะมันก็คือการชนนั่นแหละแต่เป็นการชนในเชิงเส้นทีนี้คำที่เราอาจจะเจอในข้อสอบบ่อยก็คือตัวของตัว collision ก็คือตัวการชนซึ่งตัว collision อ่ะ
เราจะแทนด้วยตัว J ถ้า J เนี่ยเจอตัว collision รู้เลยว่าน่าจะเป็นตัว J แน่นอน แล้วทีเนี้ย J มันก็จะเท่ากับเดลต้า P เดลต้า P ก็คือตัวการเปลี่ยนแปลงพลังงานในเชิงเส้นถูกปะทีนี้เดลต้า P เนี่ยมันก็จะเท่ากับ PI ลบด้วย PF ลบด้วย PI ถูกปะซึ่ง P ก็จะเท่ากับ M คูณด้วย V M ตัวนี้คือ mass ก็คือมวลเนาะ M ตัวนี้คือมวลส่วนตัวนี้คือ velocity ก็คือความเร็วนั่นเองทีนี้อีกอย่างหนึ่งคือในบางครั้งเราการชนมันไม่ได้มีแค่รูปแบบเดียวการชนมันมีหลายรูปแบบแต่ส่วนใหญ่ที่จะเจอได้ก็คือเป็นการชนแบบอิลาสติกซะมากกว่าก็คือแบบยืดหยุ่นเนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เจอเหมือนกันก็คือตัว inelastic แล้วก็ตัว completely inelastic ก็ถ้าในบทเรียนก็น่าจะเจอแล้วนะอันนี้ก็คือตัว elastic ด้วยแบบมันชนกันใช่ปะมันมีบางตัวที่ชนกันมาชนกันแล้วก็กระจัดกระจายไปก็มีหรือว่าไปที่ทางเดียวกันก็มีโอเคงั้นเดี๋ยวที่เข้าโจทย์นะชิดโอเคมาดูโจทย์ข้อนี้กันโจทย์ข้อนี้เขาบอกว่า a steel ball มีแมสเท่านี้ fasten of the coldest ให้อะไรมาให้ตัวความสูงมาถูกปะก็คือความสูงจากตัวเชือกจนถึงตัวอะไรตัวเชือกจนถึงตัวบอลเริ่มแรกบอลมันอยู่นี้เนาะถูกปะแล้วก็เขาให้ความสูงจากบอลตรงนี้จนถึงบอลตรงนี้มาก็คือเป็นตัว h นั่นแหละตัวนี้พี่เขียน h ไว้ก่อนเท่ากับ 0.7 เมตรนะที่เปลี่ยนจากตัวเซนให้กลายเป็นเมตรก็เป็น 0.7 เมตรโอเคต่อมาเขาบอกว่า and fix how far end of the ball is the release when the fall of the horizontal ก็คือมันจะหยุดก็ต่อเมื่อว่าบอลตัวเนี้ยอยู่ในแนวระดับแล้วถูกปะทีนี้เขาบอกต่ออีกว่า at the bottom of the path the ball is strict 2.5 กิโลเขาบอกว่าตอนเริ่มแรกพี่มาร์คตัวมวลของบอลไว้ก่อนนะมวลบอลจำได้ไหมเท่าไหร่พี่แทนเป็น m บอลนะจะเท่ากับ 0.5 kg ทีนี้เขาให้มวลตัวบล็อกมาก็คือเท่าไหร่ 2.5 kg ก็คือ2 กรัมครึ่ง 2.5 กิโลกรัมทีนี้เขาบอกว่า is a part of ball is still box is initially of the at rest ก็คือมันหยุดนิ่งใช่ปะในตอนสุดท้ายทีนี้เขาบอกว่า in a frictionless is safer ตัว surface มีแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นแต่เกิดน้อยมากถูกไหมแล้วเขาบอกอีกว่าตัว collision is elastic แสดงว่ามันเป็นการชนแบบอะไรครับมันเป็นการชนแบบยืดหยุ่นถูกไหมเป็นการชนยืดหยุ่นแสดงว่าถ้าการชนแบบยืดหยุ่นนะน้องรู้ได้แน่ๆเลยว่า1มันมีกฎที่ต้องใช้อยู่2กฎคือกฎอนุรักษ์พลังงานและแน่นอนกับตัวที่2มันมีการชนแสดงว่าตัวต่อไปที่ต้องใช้ก็คือตัวอนุรักษ์โมเมนตัมถูกปะทีนี้พี่จะมาดูตรงมวลแล้วนะที่ให้จุดนี้เป็นจุดที่1ก็คือจุดนี้มันยังไม่ได้มีการเคลื่อนที่มันยังไม่ได้มีอะไรมันมีแค่มวลอย่างเดียวถูกปะแต่สังเกตไหมว่ามันมีอะไรด้วยมันมีความสูงตั้งแต่บอลที่อยู่จุดนี้จนถึงจุดด้านล่างเพราะงั้นแล้วจุดนี้รู้ได้เลยว่ามันคือพลังงานสามโน้มถ่วงก็คือตัว U นั่นแหละ U ตรงนี้ก็คือ mgh ถูกไหมถ้าแบบในห้องสอบเราคิดอะไรไม่ออกเราดูก็ได้ครับว่าในกรณีที่ถ้ามวลเนี่ยมันหยุดอยู่กับที่มันหยุดอยู่นิ่งแต่มันมีความสูง mgh แน่นอนตัวต่อไปมันเกิดการเคลื่อนที่มันเกิดการเคลื่อนที่ขึ้นก็คือจากจุดนี้จนถึงจุดนี้แสดงว่ามันลงมาใช่ไหมแล้วเขาบอกว่าการชนที่เกิดขึ้นมันเป็นการชนแบบยืดหยุ่นพ
ราะงั้นแล้วการทำแบบยืดหยุ่นมันจะทำให้เกิดพลังงานขึ้นมาที่เมื่อเจอกันแล้วมันจะทำให้เกิดพลังงานอะไรครับพลังงานจนถูกไหมก็คือตัว kinetic energy 1/2 mv กำลังสองโอเคแล้วเสร็จปุ๊บอิมวลของไอตัวเนี้ยมันมาเจอกับบล็อกพอดีเพราะงั้นแล้ว v ของตัวที่สองตอนเริ่มต้นก็เป็นอะไรก็เป็น0ถูกไหมเพราะเมื่อมันมาเจอทุกอย่างก็หยุดนิ่งเมตรเซกอันนี้ที่เหลือเป็นความเร็วต้นของตัวบล็อกนะขอโทษครับโอเคทีนี้พี่จะทำโจทย์แล้วนะชิ้นเริ่มแรกเราก็กลับมาดูอีกว่าข้อนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างมันเป็นการชนแบบยืดหยุ่นแสดงว่า1เราต้องใช้กฎอนุรักษ์พลังงานก่อนถูกปะเราก็แค่ตั้งสมการเลยชิด1ก็คือสเต็ปแรกใช้กฎอนุรักษ์พลังงานกฎอนุรักษ์พลังงานว่าไงล่ะ E1 จะต้องเท่ากับ E2 ถูกปะทีนี้เราก็รู้แล้วว่าพลังงานตัวแรกที่เราใช้คือตัวนี้ก็คือตัวสั่งโน้มถ่วงเนาะแล้วก็ตัวที่2ก็คือตัว K ก็คือ kinetic energy ใช่ปะก็พี่ก็จะเอามาแทนในสมการเลยก็คือ mgh จะเท่ากับ1/2 mv กำลังสองมีใครตามไม่ทันไหมโอเคพี่จะไปช้าๆนะทีนี้สิ่งที่เราต้องการก็คือเราต้องการหาความเร็วต้นเพื่อที่จะนำไปหาว่าตัวอนุรักษ์โมเมนตัมเนี่ยเมื่อเกิดการชนขึ้นแล้วมันจะมีความเร็วปลายเป็นเท่าไหร่ก็พี่ก็จะย้ายข้างสมการเพื่อหาความเร็วต้นก็คือ v1 i วะจะเท่ากับ2 dh แล้ว m ตรงเนี้ยจะตัดกันได้ตั้งแต่แรกโอเคทีนี้พี่ก็แค่แทนค่าลงไปก็คือรูท2 g ก็คือ 9.81 เนาะ h ก็คือ 0.7 คำตอบออกมาก็จะเป็น 3.71 เมตรper sec อันนี้คือคำตอบข้อแรกก็คือตัวสปีดของบอลโอเคทีนี้เราใช้กฎอนุรักษ์พลังงานเรียบร้อยแล้วทีนี้หลังจากนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อไปก็คือมันเกิดการชนถูกไหมแสดงว่าหลังจากที่เกิดการชนมันต้องใช้กฎอนุรักษ์โมเมนตัมถูกปะชิ้นสเต็ป2ใช้กฎอนุรักษ์โมเมนตัมโอเคทีนี้เราก็มาดูอีกว่ามันทำอะไรกันบ้างแน่นอนว่าพอมันเกิดการชนใช่ไหมเขาบอกอย่างชัดเจนเลยว่า the collision is elastic จำไว้เลยว่าถ้ามันยืดหยุ่นแสดงว่ามันก็คือ p แน่นอนที่ตั้งสมการเลยนะก็คือซิกมา pi จะเท่ากับซิกมา pf ก็คือโมเมนตัมเริ่มต้นจะต้องเท่ากับโมเมนตัมสุดท้ายง่ายๆจำเอาไว้ว่าโมเมนตัมก่อนชนต้องเท่ากับโมเมนตัมหลังชนซึ่งเราโน้ตไว้ใช่ไหมว่าสมการโมเมนตัมก็คือ p จะเท่ากับ mv เพราะงั้นแล้วเหมือนเดิมเลยครับพี่ก็จะแบ่งฝั่งของทั้งมวลกล่องและมวลบล็อกตัวแรกก็คือ m บอลใช่ไหม m ของตัวบอลคูณกับอะไรครับคูณกับความเร็วของตัวบอลเหมือนกันบวก m ของตัวบล็อกคูณกับ i ของตัวบล็อกจะเท่ากับมวลของบอลคูณกับความเร็วของตัวบอลสุดท้ายบ
บวกกับมวลบล็อกคูณกับ v บล็อกตัวสุดท้ายถ้าจำไม่ได้ก็จำไว้ก็ได้ครับว่า m1 v1 บวก m ดอท1คูณกับ v ดอทตัวที่1จะต้องเท่ากับ m ตัวที่2คูณ v ตัวที่2ก็ได้หรือจะเป็นตัวนี้ก็ได้แล้วพี่ทำให้ดูบวกกับ v ดอท2คูณ v ดอท2หรือจะเป็น m1 v1 บวก m2 v2 ก็ได้หรือจะเป็น m2 ดอท m ดอท1บวก v ดิที่ก็เริ่มไปแล้วจึ๊ดคูณกับ v ดอท2ใช้สูตรไหนก็ได้เหมือนกันครับทีนี้เขาบอกว่าตัวสุดท้ายที่เขาต้องการในโจทย์ใช่ไหมก็คือ b เนี่ยเขาบอกว่า the speed block ก็คือตัวความเร็วของบล็อก both just after the collision ก็คือความเร็วของบล็อกเมื่อเจอกับอะไรครับ after ก็คือหลังจากเกิดการชนไปแล้วใช่ไหมก็อยากรู้ว่าเมื่อของบล็อกมันเท่าไหร่โอเคทีนี้พี่ก็เริ่มหาเลยก็ส่วนใหญ่เรามีข้อมูลหมดแล้วเนาะเราก็แทนไปเลยครับมวลของตัวบอลก็เป็น 0.5 คูณอยู่กับตัวนี้ที่เราเพิ่งไปหามาก็คือ 3.71 ตัวนี้เป็นพจน์แรกบวกกับ 2.5 แต่ทีนี้มวลของตัวบล็อกใช่ปะตอนแรกอ่ะมันไม่ได้เกิดความเร็วก็คือเป็น0อันนี้ของบล็อกเหมือนกันนะคือคูณที่0จะเท่ากับ 0.5 เหมือนเดิมแต่ vf เราไม่รู้ใช่ปะตรงนี้ก็คือติดไว้โอเคแล้วก็ตัวที่2ก็คือบวกกับ 2.5 v 2f ชึดให้มันเรียบร้อยหน่อยชึดโอเคแล้วทีนี้พี่ก็เราไม่ได้สนใจตัวความเร็วตัวที่2ตัวนี้เนาะตอนแรกพี่จะติดไว้ก่อนเป็นสมการที่1แล้วเราจะทำการหา v i ของตัวนี้ก่อนโดยที่พี่จะไม่สนใจตัวนี้พี่ก็จะคิดออกไปจากซิสเต็มก็คือจากระบบเลยจากสมการพจน์ที่เหลือมันก็จะเอาพจน์นี้รวมกันได้คิดเลขออกมาก็จะเป็น 1.855 ลองกดดูได้นะพจน์นี้จะเท่ากับอีกฝั่งหนึ่งก็คือ 0.5 v1f บวกตัวนี้ที่เราไม่ได้คิดเนาะแต่ว่าถ้าในกรณีนี้จริงๆแล้วอะเราก็เขียนมันไปก่อนก็ได้แต่ว่าในเนี้ยที่มาไว้ว่าเราไม่ได้เอาv1f ไม่ได้เอาหาตัว v1f โอเคแต่ว่าพี่จะเขียนไว้นะเพื่อว่าไม่ให้เรางงก็คือตัว v2f มันก็จะเหลือเท่านี้ใช่ไหมครับทีนี้กลับมาดูสมการตั้งต้นของเราก็ถ้าจำได้ก็คือเราจะเหลือแค่ตัวที่เป็นตัวกดนี้ถูกไหมกับตัวนี้ทีนี้เราจำได้ไหมว่าความเร็วถ้าว่าโมเมนตัมก่อนชนต้องเท่ากับโมเมนตัมหลังชนแสดงว่าความเร็วของก่อนที่วัตถุจะชนมันก็ต้องเท่ากับความเร็วที่ชนแล้วถูกไหมแสดงว่า v1i บวก v1f ก็ต้องเท่ากับ v2 ก็ต้องเท่ากับ v2i บวก v2f ป่ะ
โอเคทีนี้ v2i ก็คือตัวนี้เนาะจากที่เราไม่ได้ฟิกมันก็คือตัวเนี้ยพอชนแล้วอ่ะมันก็ไม่ได้เกิดการเคลื่อนที่ไปก็คือไม่ได้เกิดความเร็วแสดงว่าพจน์เนี้ยก็เป็นศูนย์ไปเลยมีใครตามไม่ทันไหมโอเคพี่จะไปช้าๆนะทีนี้เรารู้แล้วว่าความเร็วตัวนี้ที่เราไปหามาก็คือ 3.71 บวกกับตัวนี้ที่เราต้องการหาจุดเท่ากับ0บวกด้วย v2f ซึ่งสิ่งที่เราจะหาในข้อ b เราจะหาทั้ง v1f แล้วก็ v2f แต่สมการตรงเนี้ยมันติดทั้งสองตัวแปรเพราะงั้นแล้วที่จะขอติดไว้เป็นสมการที่2โอเคทีนี้เรามาดูต่อที่จะแยกกันระหว่างการหาความเร็วของตัวที่1และตัวที่2สังเกตเลยว่าตัวนี้พจน์นี้เป็น0แสดงว่าฝั่งนี้เหลือแค่ v2f ฝั่งนี้ติดตัวแปรจะเหลือแค่ v1f ถูกไหมจากรูปสมการใหม่มันก็จะได้ 3.71 พี่ย้ายตัวนี้ไปอยู่ด้านเดียวกับตัวนี้นะให้มันเป็น vf เดียวกันที่หมดมันก็จะได้เป็นฝั่งนี้ย้ายจากบวกก็กลายเป็นลบ v1f จะบวกกับ v2f ทีนี้พี่จะเอาตัวจำได้ไหมว่าไอตัวมวลบล็อกตัวเนี้ยมันเกิดการชนก็คือถูกแอคชั่นกับมันเต็มๆเพราะงั้นแล้วแสดงว่ามวลอ่ะมันจะมีผลกับการชนครั้งนี้พี่ก็เลยเอามวลของตัวบล็อกคูณกับสมการที่2ก็คูณ 2.5 ไปในสมการที่2จะได้เป็น 9.275 เท่ากับลบ 2.5 b f 1บวก 2.5 v f 2พี่ก็จะติดมันไว้เป็นสมการที่3โอเคสุดท้ายแล้วถ้าเรามาพิจารณาทั้งมวลความเร็วของตัวที่1กับความเร็วของตัวที่2ซิสเต็มมันเป็นซิสเต็มเดียวกันแสดงว่ามวลตัวที่2ตัวเนี้ยมันเกิดการชนแล้วมันก็หยุดนิ่งแล้วก็กลายเป็น0พจน์นี้พี่ก็เลยให้เป็น0ไปหมดเลยปึ้งทีนี้ก็ง่ายกับชีวิตเราละพี่ก็จะทำการนำสมการที่3ตัวนี้ที่เราเพิ่งตัดตัวซิสเต็มตัวนี้ไปเอาสมการที่3ตัวนี้ลบกับสมการที่1ที่เราตั้งไว้เห็นปะก็จะได้เท่ากับ 7.42 เท่ากับคิดออกมาก็จะเป็นลบ3เนาะ vf 1ก็คือเอาสมการที่3ตัวเนี้ยไปลบกับสมการที่1ลบออกมาก็จะได้เท่านี้สุดท้ายเราก็แค่ย้ายไปเอาตัวเนี้ยย้ายไปหาเนาะ vf สุดท้ายก็จะได้ออกมา v1f ก็จะได้ออกมาก็คือเท่ากับลบ 2.47 เมตรper sec โอเคทีนี้เราได้ตัวความเร็วของตัวนี้มาแล้วเราก็จะเอาความเร็วของตัวที่1นี่แหละไปหา vf 2ต่อไปก็คือตัวนี้หา v2f โดยแทน v1f ตรงในสมการที่จริงถ้าเลือกใช้ก็เราเลือกใช้สมการตัวเนี้ยที่ขอลองจำไว้นะก็คือเราจะเอาสมการตัวเนี้ยครับมาใช้ขออนุญาตใส่เสียทีนี้เราแค่แทนเข้าไป 3.71 จะเท่ากับลบ v1f
บวก v 2 f ตรงนี้เราก็แทนค่าลงไปก็คือ 2.747 ป่ะแล้วข้างหน้ามันก็ติดเครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบเหมือนเดิมโอเคแก้สมการออกมา v 2 f ก็จะได้เท่ากับ 1.24 เมตร per sec จบละข้อแรกค่อยๆคิดไปทีละตัวเราดูว่าตัวไหนที่ซิสเต็มมันการชนมันทำกับระบบหรือว่าตัวไหนที่มีผลโดยตรงกับการชนเพราะอย่าลืมว่าอิลาสติกคือการชนแบบยืดหยุ่นใช่ปะเราก็ต้องไปดูคอนดิชันว่าเวลามันชนมันโดนอะไรแล้วมันหยุดไหมถ้ามันไม่หยุดมันไปทางไหนอีกโอเคฝั่งนี้เห็นไหมถ้าพี่วาดฟรีบอดี้ไดอะแกรมให้ด้วยก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะก็จะเป็นนี้มันจะเป็นก็จะเป็นมวลตัวที่1ตัวนี้ถูกปะตอนแรกมันมางี้ชื่อเดี๋ยวทำให้เป็นเส้นผ่านก็ได้เริ่มแรกมันจะเป็นนี้แล้วพอมันถูกปล่อยไปถูกปะมันถูกปล่อยไปจากจุดที่1ไปจุดที่2ถูกปล่อยไปเจอกับบล็อกตัวนี้มันเกิดการชนเข้าที่ตัวบล็อกแล้วทำให้วัตถุตรงนี้หยุดนิ่งก็คือ v2 i เท่ากับ0แสดงว่าตัวเริ่มแรกที่มันเท่ากันแล้วพอมวลตัวหนึ่งไปเจอกับมวลอีกตัวหนึ่งแสดงว่ามันก็ต้องเกิดการเคลื่อนที่ไปนิดนึงของระบบนี้แต่ในตอนเริ่มแรกอะพอมันชนอะมันก็ยังหยุดนิ่งเห็นปะโอเคประมาณนี้อันนี้มาไว้ก็ได้ว่าเราสามารถใช้สูตรตัวไหนก็ได้เราจะแยกดอทก็ได้หรือเราจะให้ดอทมันอยู่ในสมการเลยก็ได้คนทันไหมโอเคพี่ไปต่อข้อต่อไปเลยนะโอเคข้อนี้เหมือนกันแต่มันเป็นการชนแบบไหนรู้ไหมโอเคไม่รู้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเคเรามาดูโจทย์กันโจทย์ข้อนี้เขาบอกว่ามวลของบูเลตบูเลตเท่านี้ is the fix of the horizontal to box ก็คือเขาบอกว่าเนี่ยบูเลตตัวเนี้ยมันเคลื่อนที่ไปเจอบล็อก2ตัวใช่ปะ address on the friction rate to table ก็คือ friction rate ไม่มีเนาะในนี้มีปะ friction rate ไม่มี friction rate the bullet is short of the ตัวบล็อกตัวที่1ก็คือ bullet มันเข้าไปมวลตัวที่1ทะลุผ่านแล้วขอบอกอีกว่ามวลตัวที่1มีค่าเท่ากับ 1.2 kg ก็คือ 1.2 กิโลกรัม at the MPS itself ของตัวบล็อกตัวที่2ก็คือมีแมสเท่ากับเท่านี้ที่เขาให้มา the block n is up แสดงว่าตัวบล็อกตัวเนี้ยบล็อกตัวที่2บูเลตมันเข้าไปก็คือยังค้างอยู่ในตัวบล็อกตัวที่2แสดงว่ามันหยุดการเคลื่อนที่ในมวลของตัวที่2แล้วถูกไหมทีนี้เขาบอกอะไรอีกเขาบอก the box the NR speed ก็คือ v1 เท่ากับเท่านี้ v2 เท่ากับเท่านี้ทีนี้เขาบอกอีกว่า the narrating of the ตัว material remove a box by the bullet ทีนี้ข้อ A เขาถามหาว่าไฟล์ the speed ของ bullet แล้วก็ไฟล์ของ speed ของบล็อกตัวที่1ว่ามันหยุดตอนไหนเหมือนเดิมพี่จะกำหนดให้ตรงนี้เป็น situation A ตัวที่2ภาพนี้ก็คือตัว situation B ทีนี้เริ่มแรก A B ของ
ตัวบูเลตก็คือของตัวกระสุนเนาะเรายังไม่รู้ว่ามันคือเท่าไหร่ติดไว้ข้อ B ก็คือตัวนี้แหละก็คือตัว v ดอทของตัวบูเลตเราก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ซึ่งมาใน situation B ข้อ B ก็คือตัวนี้นี่แหละ v ดอทของตัวบูเลตกับตัว A ก็คือตัวนี้ v ดอทมันก็คือความเร็วของ v ของตัวบูเลตเหมือนกันแต่ไม่ใช่ความเร็วเมื่อตอนที่ชนทีนี้ v1 เขาให้เป็น 0.63 เมตรต่อเซกv2 เขาให้มาก็คือ 1.4 เมตรต่อเซกทีนี้พี่ก็จะมาพิจารณาดูว่ามวลของตัวที่สองแบบมันมีมวลกี่ตัวบ้างอย่างแรกแล้วก็คือ1มวลของตัวบูเลตก็คือมวลของตัวกระสุนเนาะมีค่าเท่ากับเราว่าเท่าไหร่ครับ 3.5 กรัมใช่ไหมก็แปลงจากกรัมให้กลายเป็นกิโลกรัมขอเขียนเป็นพิฟิกนะก็คือ 3.5 คูณ 10 ยกกำลังลบ 3 kg มวลของบล็อกตัวแรกก็คือ 1.2 kg มวลของบล็อกตัวที่2ก็คือ 1.8 kg โอเคทีนี้ข้อ A เขาถามหาถึงความเร็วของตัว v bullet ถูกไหมครับก็คือของตัวกระสุนว่ามีความเร็วเท่าไหร่สเต็ปแรกเหมือนเดิมใช้กฎอนุรักษ์พลังงานในการหามีอนุรักษ์พลังงานหรือเปล่ามีไหมไม่มีถูกป่ะก็คือตัวนี้ถ้าเราสังเกตใช่ป่ะต่างกับข้อเมื่อกี้ก็คือว่าข้อนี้มันเป็นการชนแบบการชนล้วนๆเลยมันไม่มีความสูงไม่มีอะไรเกิดขึ้นระยะเกิดขึ้นทางนั้นโฟกัสแค่ที่ตัวการชนเพราะงั้นแล้วสิ่งนี้ที่เราจะต้องเอาไปหาก็คือข้อนี้ใช้โมเมนตัมอย่างเดียวเสียบแล้วเหมือนเดิมสิ่งที่ต้องการหาก็คือ v ของตัวบูเลตว่าเท่ากับเท่าไหร่เหมือนเดิมตั้งสมการมาเลยครับซิกมา p i จะต้องเท่ากับซิกมา p f โมเมนตัมก่อนชนต้องเท่ากับโมเมนตัมหลังชนจำไว้ทีนี้พี่ก็จะเรียงสมการให้ดูทีละตัวเลยนะก็คือตัวแรกมวลของตัวบูเลตบวกคูณกับความเร็วของบูเลตบวกกับมวลของบล็อกตัวที่2นะคูณกับ v ของบล็อกตัวที่2เหมือนกันจะเท่ากับเราก็มาดูว่าสุดท้ายเนี่ยมันเจออะไรสุดท้ายถ้าเราพิจารณาแล้วก็มวลของทั้งตัวบล็อกตัวที่2ถูกไหมตัวที่1มันผ่านไปแล้วตัวที่2แสดงว่าบูเลตมันค้างอยู่ในมวลของทั้งตัวที่2ถูกปะแสดงว่ามันก็เป็นมวลของบูเลตบวกกับมวลของตัวบล็อกตัวที่2มันก็จะได้เป็นมวลของตัวบูเลตบวกมวลของตัวบล็อกตัวที่2คูณกับ v 2พี่แทนเป็น v 2นะขี้เกียจละโอเคทีนี้ข้อมูลเราครบแล้วปะเนี่ยครบเลยความเร็วก็ให้มาแล้วทุกอย่างให้มาแล้วตรงนี้พี่ก็ลิสต์มาแล้วโอเคทีนี้เราก็แค่เอามาแทนค่าลงไปติดสมการไว้ก็คือตัว v ของบูเลตที่เราต้องการหาโอเคทีนี้พี่ก็แทนค่าไปก็คือ 3.5 คูณ 10 กำลังลบ 3 คูณกับ v ของตัวบูเลตคือสิ่งที่เราจะต้องการหาบวกกับตัวนี้คือมวลของบล็อกตัวที่1ตัวที่2ป่ะ
รือว่าตัวที่1ตัวที่2แหละก็คือ 1.8 ถูกไหมครับ v box ของตัวที่2รู้ไหม v box ตัวที่2หยุดตอนอยู่นิ่งๆในตอนแรกในเหตุการณ์แรกไม่เกิดเนาะก็เป็น0เพราะว่าตอนเหตุการณ์แรกอ่ะมันยังไม่ได้มาเนี่ยยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยยังไม่ได้มาแต่พอเข้ามาแล้วชึดอีนี่ขึ้นอีนี่ไปอยู่ในบล็อกตัวที่2แสดงว่าถ้ามันเข้าไปแรงของกระสุนมันน่าจะมีอยู่นิดหน่อยเพราะงั้นแล้วมันก็อาจจะมีตัวความเร็วของตัวบล็อกเข้ามาแต่ว่าสิ่งที่เราต้องการโฟกัสหาก็คือตัวหัวของบุลเลต v บุลเลตก็จะเท่ากับ721.4 เมตร/เซกกระสุนมันถูกอัดด้วยแรงดันมันก็น่าจะมีความเร็วเยอะมากอันนี้คือข้อ A ครับเรียบร้อยจุดโอเคทีนี้ข้อ B เขาถามหาอะไรก็ถามหาตัวบล็อกตัวที่1ถูกป่ะก็คือสปีดของบล็อกตัวที่1เมื่อชนแล้วโอเคเหมือนเดิมที่ก็จะใช้อนุรักษ์โมเมนตัมสเต็ปที่2หาโมเมนตัมในการหาเหมือนเดิมแต่จะเป็นความเร็วเมื่อชนแล้วของตัวบูเลตว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่โอเคเหมือนเดิมเลยพี่ก็จะมาดูว่าเหตุการณ์ทั้ง2เหตุการณ์เนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับมวลตัวที่1แล้วก็มวลกับมวลของตัวที่2บ้างเนาะทีนี้ก็มาตั้งสมการก็คือซิกมา p i จะต้องเท่ากับซิกมา p x ก็เหมือนเดิมครับมวลของบูเลตคูณกับ v ของตัวบูเลตซึ่งก็ต้องเป็น v ที่ดอทแล้วก็คือชนแล้วบวกกับมวลของบล็อกตัวที่1คูณกับ v ของบล็อกตัวที่1จะเท่ากับ m ของบูเลตเหมือนเดิม v ของบูเลตบวกกับบล็อกตัวที่1แล้วก็ความเร็วของตัวบล็อกตัวที่1เช่นกันทีนี้ถ้าเรามาพิจารณาดูข้อมูลเราก็เหมือนจะครบเหมือนกันใช่ปะแต่สิ่งที่เราต้องการหาก็คือตัวนี้เนาะที่ก็จะแทนทุกอย่างเข้าไปในสมการค่อนข้าง easy ก็คือ 3.5 คูณ 10 ยกกำลังลบ 3คูณอยู่กับตัวนี้ที่ขออนุญาตชิดบวกอยู่กับ 1.2 v 0ก็คือตัวนี้เนาะบล็อกในตอนเริ่มต้นมันก็ไม่ได้เคลื่อนที่เท่ากับมวลตัวเดิมก็คือ 3.5 คูณ 10 ยกกำลังลบ 3คูณกับ v bullet ที่เราไปหามาแล้วก็คือตัวนี้ 721.4 บวกกับมวลของบล็อกตัวที่1ก็คือ 1.2 คูณอยู่กับความเร็วของบล็อกตัวที่1ที่เขาให้มาก็คือตัวนี้ก็คือ 0.63 ย้ายข้างสมการสุดท้าย v ดอทของตัวบูเลตเมื่อชนแล้วจะเท่ากับ 937.4 เมตร/เซกโอเคจบข้อนี้เป็นที่เรียบร้อยมีใครตามไม่ทันไหมครับเดี๋ยวขอขยายให้โอเคเดี๋ยวพี่จะกลับมา
ในข้อข้างล่างข้อนี้ใครทำก่อนเลยก็ได้นะอันนี้ทำเบื้องหน้าไปเลยก็ได้ส่วนข้อนี้เด็กมีน้องๆน่าจะเจอแล้วนะก็เป็นการบ้านเอาไปฝึกทำได้โอเคเดี๋ยวพี่จะให้พี่ทีเอคนต่อไปมาติวครับท่านไหนจะลองมาดูถ่ายกันแอปเข้าน้ำให้เราถ้ารอน้องแอปไม่หรือเริ่มเลยน้องแอปไปห้องน้ำให้รอน้องแอปเลยหรือเริ่มเลยลองถ่ายกันเดี๋ยวไปข้อต่อไปเนี่ยนะถ่ายรูปไปแล้วอาชีพก็คือในข้อนี้มันบอกว่ามีล้ออันนี้ใช่ไหมมีล้อตัวเนี้ยมี8ซี่ที่เป็นระยะห่างเท่ากันแล้วก็มีรัศมี30เซนติเมตรติดตั้งอยู่บนเขาคงที่และหมุนด้วยความเร็ว 2.5 รอบต่อวินาทีแล้วเราต้องการยิงธนูยาว20เซนติเมตรขนาดกับเขาตัวนี้แล้วผ่านโดยที่ไม่โดนซี่ล้อใดๆเลยใช่ไหมมันในโจทย์เขาให้สมมติว่าลูกธนูเนี่ยแล้วก็ซี่ล้อเนี่ยมีความบางมากซึ่งข้อ A เนี่ยเขาถามว่าความเร็วขั้นต่ำของลูกธนูเนี่ยมีเท่าไหร่ส่วนข้อ B ก็คือมันถามว่าตำแหน่งระหว่างเขาแล้วก็ของล้อที่เราเล็งไปมีความสำคัญไหมและถ้าสำคัญเนี่ยตำแหน่งไหนดีที่สุดโอเคไหมแล้วเดี๋ยวที่จะเริ่มหาข้อแรกเลยข้อ A ข้อ A เขาถามความเร็วขั้นต่ำใช่ไหมเดี๋ยวทำไมการมันใหญ่จังซึ่งที่โจทย์ให้มาเขาให้โอเมก้ามาแล้วถูกไหมโอเมก้าของเราก็คือ 2.5 รอบต่อวินาทีอันนี้เป็นรอบนะแล้วทีนี้ถ้าเราจะมาหาเราต้องหาโดยการที่เป็นโอเมก้าเป็นหน่วยเรเดียนต่อวินาทีก่อนโอเคนะซึ่งหนึ่งรอบเนี่ยมันจะเท่ากับ2 พายเรเดียนโอเคนะเราก็จะเปลี่ยนหน่วยของตัวโอเมก้าเป็นแบบนี้ 2.5 รอบกดด้วยวินาทีคูณกับ2 พายเรเดียนส่วนด้วย1 รอบโอเคนะแล้วเราก็ตัดได้เลยแล้วพอคิดออกมาเราจะได้โอเมก้าเท่ากับ5 พายเรเดียนต่อวินาทีโอเคนะแล้วทีนี้โจทย์เขาให้เราหาความเร็วเนาะที่จะใช้สูตรตัวนี้น่าจะเป็นสูตร S เท่ากับ ET โอเคนะน่าจะเคยเห็นสูตรนี้มาอยู่แล้วก็แค่ย้ายค่าให้มันเป็น T อยู่ด้านซ้ายให้ตามนี้แล้วทีนี้ตัว S ของเรามันก็คือความยาวของลูกธนูก็คือ20เซนติเมตรแต่ว่าค่า T ของเราเรายังไม่มีเนาะเขาไม่ได้ให้ค่า T มาเพราะฉะนั้นเราต้องหาค่า T ก่อนค่า T ของเราเนี่ยหาได้จากสูตรโอเมก้าเท่ากับเซตาส่วน T โอเคนะเราใช้สูตรนี้ในการหา T แล้วเราก็แค่ย้ายข้างให้มันเป็น T เนาะจะได้เป็น T เท่ากับเซตาส่วนด้วยโอเมก้าซึ่งเซตาของเราเราจะต้องวาดฟรีบอดี้ไดอะแกรมก่อนถึงจะหาได้ว่ามันคืออะไรแล้วก็แค่
เราแค่วาดรูปวงกลมขึ้นมาเนาะแล้วมันบอกว่าตัวล้อเนี่ยมันมีทั้งหมด8ซี่เนาะเราแค่วาดออกมา8ซี่เท่ากันอาจารย์บอกเสียงมันไม่เข้าเสียงมันอุ้ยครับเป็นสีต่อบอกเสียงมันโอเคเราแค่วาดออกมา8ซี่เท่ากัน เป็นกล้อง ซึ่งวงกลมของเราอ่ะมันคือ360องศาถูกไหมเราเขียนมา360ถ้า360อ่ะถ้าเราจะเขียนเป็นรูปพายอ่ะมันก็คือการเอา2คูณด้วยพายถูกไหมเพราะว่าค่าพายตัวหนึ่งอ่ะคือ180เพราะฉะนั้นทีเนี้ยตัวล้อของเราอ่ะมันมีทั้งหมด8ที่ก็คือเราจะหาแค่ช่องเดียวแล้วก็แค่เอา2พายของเราอ่ะมาหาร8ทั้งหมด8ซี่เนาะ1 2 3แล้วเราแค่ตัด2ตัวแตกเราก็จะได้เซต้าออกมาเท่ากับไพส่วน x เราจะเอาค่าเซต้าตัวนี้มาหาทีต่อทีของเราก็จะเป็นเท่ากับไพส่วน4เรเดียนหารด้วยค่าโอเมก้าของเราก็คือค่าที่เราเก็บมาแล้วเราแค่เอา5 พายมาแทนได้เลย5 พายเรเดียนเราก็ตัดปึ๊บเสร็จเรียบร้อยค่า t ของเราจะได้เท่ากับ 0.05 นาทีเราก็จะเอาค่า t ตัวเนี้ยมาแทน t ตรงนี้เลยเราก็จะหาเป็น b เท่ากับ20ตัวอันนี้ของเราเป็น20เซนอยู่ใช่ไหมเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นเมตรก่อนแล้วก็เอา20คูณ10ยกกำลัง-2เป็นเมตรแล้วเราก็หารด้วยเวลาก็คือ 0.05 วินาทีแล้วพอเรากดเครื่องคิดเลขเสร็จปุ๊บเราก็จะได้ความเร็วมาก็คือ4เมตรต่อวินาทีข้อแรกเสร็จแล้วข้อ e ส่วนข้อ b มันถามว่าตำแหน่งระหว่างเราแล้วก็ของล้อที่มีการมีความสำคัญไหมอันนี้ข้อนี้เราสามารถตอบได้เลยว่ามันไม่สำคัญเพราะว่าตัวซี่ล้อมันมีระยะห่างเท่ากันหมดทุกล้อใช่ไหมเรายิงเป็นรูแหลมก็ได้ผลลัพธ์เท่าเดิมข้อนี้เสร็จแล้วเดินมาสั้นๆกี่โมงแล้วตี 5มาทำเวลาไว้ใช่โอเคเดี๋ยวพี่ไปข้อต่อไปเลยนะคะมีใครจดเสร็จไหมมีคนจดอยู่เราต้องจดกันเพราะเรามีเวลาใช่ไหมโอเคของข้อเป็นหน้ายาวอยู่ใช่ใช่เขาให้ดูจัดการงั้นเดี๋ยวพี่ไปข้อต่อไปเลยนะข้อนี้อาจจะยาวหน่อยเดี๋ยวพี่แปลโจทย์ให้เราก่อนแล้วกันโจทย์มันบอกว่าทรงกลมรวมอันนี้คือทรงกลมรวมนะคิดไม่ถูกทรงกลมรวมของเราเนี่ยมีมวล 4.5 กิโลกรัมแล้วก็มีรัศมีอยู่ที่ 8.5 เซนติเมตรแล้วมันสามารถหมุนรอบแกนด้านบนตลับปืนที่ไม่มีแรงเสียดทานแล้วมันจะมีเชือกที่ไม่มีมวลเหมือนกันเนี่ยจะวิ่งรอบเส้นศูนย์สูตรของไอตัวทรงกลมรวมนะผ่านรอบที่มีความเฉื่อยอยู่ที่เฉื่อยอยู่ที่3คูณ10ยกกำลัง-3และมีรัศมีอยู่ที่5เซนติเมตรแล้วตัวเชือกเนี่ยมันยึดอยู่กับวัตถุขนาดเล็กที่มีมวลอยู่ 0.6 กิโลกรัมนะตามรูปเลยแล้วมันบอกว่าไม่มี
มีแรงเสียดทานบนเขาของรอบแล้วเชือกก็จะไม่ได้ถลายบนรอบด้วยส่วนปัญหาว่าความเร็วของวัตถุเมื่อตกจากที่สูงความเร็วของวัตถุเมื่อตกจากที่สูงเนี่ยคือเท่าไหร่ซึ่งความสูงที่มันได้มาเนี่ยเราต้องแก้นะมันไม่ใช่ 8.2 เซนติเมตรมันคือ 8.2 เซนติเมตรใช่แล้วทีนี้เขาบอกว่าให้เราพิจารณาจากพลังงานก็คือเราต้องใช้กฎอนุพัฒนาในการหาข้อนี้เนาะเดี๋ยวที่เขียนตรงนี้ก่อนแล้วกันว่าเขาให้อะไรมาบ้างเขาให้ m ใหญ่มา 4.5 กิโลกรัมให้ r มา5 เซนติเมตรตัวอันนี้แรงเฉื่อยของไอ้รอบเนาะเท่ากับ3 คูณ 10 กำลัง3 กิโลกรัมซึ่งก็ m เท่ากับ 0.6 กิโลกรัมส่วนค่า h ก็คือ 8.2 เซนติเมตรไอ้ทั้งหมดเนี่ยคือค่าที่เขาให้มา m ใหญ่กับ r ใหญ่คือของวงกลมอันนี้นะส่วนm i กับ r เล็กตัวเนี้ยคือของรอบโอเคแล้วทีนี้เราจะมาหากันมันบอกว่าให้พิจารณาจากพลังงานใช่ไหมเพราะเราต้องใช้กฎของพลังงานในการหาพลังงานก็คือพลังงานก่อนที่จะปล่อยวัตถุแล้วก็พลังงานหลังที่จะปล่อยวัตถุเนาะโอเคซึ่งพลังงานของเราอ่ะมันก็คือพลังงานจนบวกกับพลังงานสักเขียนยูเป็นอะไรอันนี้คือของเริ่มต้นส่วนอันนี้พลังงานจนพลังงานสักฝ่ายโอเคนะอันนี้เป็นจนวิทยาศาสตร์โอเคแล้วทีนี้ตัวพลังงานจนของเราอ่ะมันมีอยู่2 ตัวใช่ไหมก็คือ K translation มันก็คือพลังงานจนปกติเป็น translation บวกกับ K rotation ก็คือพลังงานจนเชิงมุมเนาะโอเคจะมี2 ตัวเนี้ยด้วยบวกกับพลังงานสักส่วนตัวหลังจากปล่อยวัตถุเนี่ยก็เหมือนกันเราก็อันนี้เป็น F โอเคนะแล้วทีเนี้ยเราก็จะใส่สูตรแต่ละอันลงไปเนาะก็คือ K translation ของเราคือพลังงานจุดปกติสูตรของมันก็คือ1/2 mv กำลัง2บวกกับ K rotation ซึ่ง K rotation ของเราคือพลังงานจุดเชิงมุมแล้วในรูปเราอ่ะมันมีอยู่2 ตัวที่มันเกิดการเป็น rotation เราก็ต้องเขียน2 ตัวนี้ลงไปก็คือ1/2 i โอเมก้ากำลัง2ของทรงกลมบวกกับ1/2 i โอเมก้ากำลัง2ของรอบโอเคนะแล้ว u ของเราก็คือ mt h อันนี้เหมือนกันตอนหลังปล่อยแล้วโอเคแล้วทีนี้เราก็จะมาดูว่าในรูปเนี่ยมันมีพลังงานอะไรบ้างเนาะซึ่งไอ้ตรงเนี้ยตรงพลังงานก่อนปล่อยวัตถุมันยังเกิดการหยุดนิ่งใช่ไหมมันยังเกิดการเคลื่อนไหวหยุดนิ่งแสดงว่าไอ้พวกตัวที่เกี่ยวกับความเร็วเนี่ยไอ้พวกพลังงานอะไรเนี่ยความเร็วแต่ละอันมันไม่เท่ากับศูนย์ใช่ไหมเพราะว่าวัตถุมันหยุดนิ่งมันไม่เคลื่อนไหวใช่ไอ้พวกเนี้ยมันเท่ากับศูนย์หมดเลยโอเคส่วนหลังจากที่มันปล่อยวัตถุลงไปแล้วว่ามันเกิดการเคลื่อนที่กับอยู่นิ่งมันเกิดการเคลื่อนที่แสดงว่าไอ้พวกเนี้ยมันมีค่าออกมาหมดเลยนะแต่ว่า mg เนี่ยของเราอ่ะจะเท่ากับ0เพราะว่าพอมันร่วงลงไปแล้วอ่ะในความสูง 8.2 เซนติเมตรมันก็หายไปแล้วเพราะมันร่วงลงไปแล้วฉะ
ะนั้นตรงเนี้ยจะเป็นศูนย์ทีนี้เราก็แค่เขียนตัวศูนย์ที่เหลือสมการที่เหลือที่เราตัดออกไปแล้วเนาะก็จะเป็น mg h เท่ากับที่เเท่ากับก้อนหนึ่งเสียงโอเคขึ้นยังเราก็จะได้เป็นตามนี้ออกมาเนาะแล้วทีนี้ที่อยากให้เราจำอีกส่วนหนึ่งก็คือที่อยากมันออกมาที่เดียวนะตัวโอเมก้าของเราอ่ะมันมีส่วนหนึ่งก็คือโอเมก้าเท่ากับ v ส่วน r เนาะโอเคเราก็จะเอาอีตัวเนี้ยเข้าไปแทนที่ในโอเมก้าทั้งหมดที่เหลืออยู่ในสมการเราจะแทนอันนี้ลงไปพอเราแทนลงไปเราก็จะได้ว่า mg h เท่ากับ1 ส่วน 2 mv กำลัง2บวกกับ1 ส่วน 2 i ด้วย v ส่วนด้วย r ทั้งหมดทั้งสองซึ่ง r ของทรงกลมเราคือ r ใหญ่เนาะเขียนแทนเป็น r ใหญ่ลงไปทั้งหมดกำลัง2กลุ่มบวกกับ1 ส่วน 2 i คูณด้วย v ส่วน r ทั้งหมดกำลัง2ของรอบแล้วทีนี้เราจะทำการทำให้ตัวสมการมันง่ายขึ้นเนาะโดยการที่เราจะดึง b กำลัง2ออกมาแต่ทั้งหมดมันก็จะกลายเป็น mg h เท่ากับ b กำลัง2 m ส่วน2บวกกับ i ส่วน2 i 2บวกที่เขียนไปด้วยแล้วกันว่ามันคือของตรงเนาะบวกกับ i ส่วน2 r ของรอบโอเคได้ตามนี้แล้วทีนี้เราจะหาค่า v เนาะเราก็แค่ย้ายข้างสมการให้เหลือแค่ v กำลัง2ตัวเดียวก็คือ mg h บวกด้วยไอ้พวกนี้เนาะแล้วแค่ย้ายพวกเนี้ยไปหา mg h เฉยๆได้ตามนี้มันเป็นที่จะไม่มองเป็นหน้าแบบได้ตามนี้จดกระดานไหมนี่นะแล้วทีนี้ที่จะทำให้มันเหลือ v แค่ตัวเดียวเพื่อแค่ปิดรูทของก้อนทั้งหมดนี้ลงไปก็จะเป็นแล้วดีกว่ามาเลยปิดรูทั้งหมดลงไปโอเคได้แบบนี้แล้วเราก็จะแทนค่าทั้งหมดลงไปซึ่งตอนนี้เรามีค่าทุกอย่างหมดเลยเรียบร้อยแต่ว่ามีอยู่ตัวนึงที่เรายังไม่มีก็คือค่า i ของทรงกลมเนาะเพราะตอนนี้เรามีแค่ค่า i ของรอบแต่เราไม่มีค่า i ของทรงกลมเพราะฉะนั้นเราต้องหาค่า i ของทรงกลมก่อนซึ่งหาได้จากไอ้นี่เลยเราย้อนกลับไปดูเราคุ้นๆเรื่องนี้ไหมนี่รูปนี้คุ้นไหมซึ่งในปัญญามันบอกว่าเป็นทรงกลมรวมใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องใช้สูตรของนี่ของตัวนี้ลงไปแล้วเดี๋ยวที่จะก๊อปได้นะโอเคย้อนกลับไปนี่อะไรมาเนี่ยตามนี้เขียนได้เลยเราก็แค่หาค่า i ตามสูตรของมันเลยก็คือ i เท่ากับ2 ส่วน 3 m ใหญ่ r ใหญ่กำลัง2ก็แค่แทนค่าลงไปก็คือ2 ส่วน 3คุณได้ m ใหญ่ของเราคือเท่าไหร่ 4.5 กิโลกรัมใช่ไหมอันนี้เราต้องเปลี่ยนหน่อยนะถ้า i เราต้องเปลี่ยนมวลเนาะ
มันจะเป็น 4.5 กิโลกรัมคูณด้วยค่า I ใหญ่ก็คือ 8.5 เซนติเมตรจุด 8.5 เซนติเมตรของเราต้องเปลี่ยนเป็นเมตรเนาะก็คือคูณ 10 ยกกำลังลบ 2 เมตรไปเพราะว่าหน่วย I ของเรามันคือกิโลกรัมคูณเมตรกำลัง3ใช่ไหมคะเอาคิดกันเลยถ้า I ของเราจะได้ 0.022 กิโลกรัมเมตรกำลัง3อะไรเลยนี่คือค่า I ที่เราได้มาแล้วก็เอาค่า I เนี่ยไปแทนใน I ของทรงกลมที่แทนก็คือ v เท่ากับ m เล็กของเราก็คือ 0.6 เนาะ 0.6 คูณ 9.81 คูณกับ h ก็คือ 8.2 เห็นจากนี้ก็จะดูแล้วก็คือ4กำลังลบ 2เข้าใจอันนี้ก็ 0.6 เหมือนกันเพราะเป็น m เล็กหาร2บวกกับ I ของทรงกลมก็คืออันที่เราเพิ่งหามาก็คือ 0.022 หารด้วยเราออกมาหารด้วย2คูณกับ R ใหญ่ก็คือ 8.5 คูณ 10 ยกกำลังลบ 2แล้วก็บวกกับค่า I ของนอกค่า I ของนอกของเราก็คือ3คูณ 10 ยกกำลังลบ 3คูณ 10 ยกกำลังลบ 3หารด้วย2คูณ5คูณ 10 ยกกำลังลบ 2ได้ขยับมันนิดนึงนะโอเคแล้วทีนี้ถ้าเรากดเครื่องคิดเลขออกมาเราก็จะได้ค่า v ของเราออกมาแล้วก็คือ 1.4 เมตรต่อวินาทีเสร็จแล้วคำตอบของเราข้อนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยที่ให้เราจดเห็นไหมอ่ะของพี่หมดแหละมีแค่นี้แหละ2 ข้อ5 โมงพอดี เดี๋ยวพัก10 นาที แล้วก็มาเริ่มข้อสเปเชียลข้อนี้กันก็คือ ที่เพิ่งทำเฉลยเมื่อตอนเที่ยงใช่ทุกคน ก็ข้อนี้รู้สึกว่ามันครบหมดเลยทั้งใช้เรื่องงานมาด้วย ตอนนี้ก็รีแลกซ์ได้ทุกคนแล้วเดี๋ยวไม่ทันตรงไหนก็แบบที่เก่งมากนะจังไอ้กำลังสองก็อันนี้ก็ทำเป็นกำลังสองผมเขียนอะไรไปอ่ะวินเดอร์คอนไหนนะอ๋อใช่มันต้องกำลังสองด้วยพี่ลืมเขียนกำลังสองอันนี้เขียนกำลังสองไปด้วยนะ เพราะว่าเป็นกำลังสองที่อาจารย์ลืมเขียนจริงๆมันมีวิธีง่ายกว่านี้ด้วยแต่ว่าเอาวิธีเต็มนี่แหละเราจะได้แบบว่าเห็นรายละเอียดว่าเวลาทำโจทย์ทำยังไงพอมันหลังจากมิดเทอมใช่ไหมมันก็จะยิ่งยากขึ้นอะไรนะใช้เวลากี่นาทีให้ไม่เกิน30 นาที
เคได้เฮ้ยข้อนี้มันสุดยอดมาก พี่แบบ มันครบอะมันครบแบบครบจริงๆอีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอไม่รู้อะนั่นโอเคได้เดี๋ยวถ่ายรูปไปไม่หอมอ่ะตรงนี้ประมาณไม่เกินห้าไม่เกินห้าครึ่งไม่เกิน5:40อ่ะให้เล่นให้เต็มที่เริ่มอ๋อเริ่มตอน50 5:10 นาทีกำลังสามเคทีกำลังสามนี่กำลังสามมั้ยอันนี้มวลอ๋อมันเป็นmกำลังสองข้างในมันตัดกันในนี้ปะอยู่นี่ปะนี่ปะต้องเฉยที่ปริมาตรกำลังอันนี้ปะเป็นเมตรกำลังสองอ๋อมันเทียบกับอันนี้ นี่กำลังสอง ใช่พี่เขียนผิดเยอะ โอเคใช่มันต้องเป็นเมตรกำลังสองมันเป็นเมตรกำลังสองส่วนตัวนี้มันถามหลายข้อหน่อยแต่ว่าระวังตรงข้อแรกที่นักศึกษาโอเมก้านะตัวแรกมันจะต้องหาตัวสีก็คือตัวโอเมก้าก็คือความเป็นชนแล้วก็ถ้าคือตรงนี้แล้วมันจะเอามาต่ออีกก็ดีได้เยอะเลยอัพแต่ว่าอัพตอนไหนไม่รู้นะเพราะว่าคลิปอยู่กับอาจารย์ก่อนแล้วแกจะไปตัดอีกประมาณอาทิตย์2 อาทิตย์มั้งหรือไม่ก็ถ้าแกขยันก็คืนนี้เลยได้เดี๋ยวส่งไปให้ในแชทเลยไม่ให้ไม่ให้ไปมันล้นแล้วไม่หมดแล้วว่าวิเอ็นหลังมันสบายงี้นี่เองเรียนหลังมันสบายงี้นี่เองต้นกล้าขอบคุณครับขอให้ต้นกล้าเจริญในหน้าที่การงานต่อไปสิฮะแน่นอนจริงเหรอดีจังเล็กนิดเดียวตกปะเขียนตรงนี้เขียนง่ายมากเลย
2 นาที แป้งปั่นข้าวกินน้ำเยอะมากน้องปั่นข้าวกินน้ำเยอะมากยังกินน้ำได้ไม่ถึงน้องเลยจริงสถาบันการศึกษาส่วนใหญ่นะเป็นพนักงานพนักงานมหาวิทยาลัยอาจารย์อะไรเงี้ยตอนพวกเราเป็นนักศึกษาบัตรประชาชนได้แบบตลอดแหละตลอดแหละตลอดแหละโอเคงั้นเดี๋ยวไม่ให้เป็นการเสียเวลาเพราะว่าพี่ก็รีบกลับด้วยเหมือนกัน โอเคเดี๋ยวพี่เริ่มเลยนะคือข้อเนี้ยมันมีความพิเศษจริงๆตรงที่มันคือการรวมเอาเรื่องของงานพลังงานตัวแรกแล้วก็ตัวที่สองก็คือมีโปรเจกต์ไซนิดนึงแต่ก็จริงๆมันก็เป็นลีเนียร์เหมือนกันแล้วก็ตัวที่สามก็คือตัวแพ็กเกจของข้อนี้เลยก็คือตัว rolling โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาอ่านโจทย์กันเลยเขาบอกว่า a small solid ต้องคิดแล้วมันน่าจะเป็นตัวเหล็กเนาะตัวเหล็ก small solid ที่เป็นลักษณะเป็นวงกลมถูกไหมครับตัวนี้ชิ้นแล้วเขาบอกว่า is to be a short form to point B คือจุดนี้ชิด point B จุดนี้ใช่ไหมแล้วเขาบอกอีกว่า so that is slow to smoothly ก็คือเคลื่อนที่ไปอย่าง smoothly ก็คืออย่างช้าๆแต่ยาวๆ smoothly along in a horizontal path up to ramp of the ตัว petal ถูกปะนั่นแหละก็คือมันจะมาถึงจุดๆเนี้ยขึ้นไปถึงจุดนี้แล้วทีนี้เขาบอกอีกว่า this is the release of the petal in a horizontal to a land on a game board แสดงว่าพอมันเคลื่อนที่ไปแล้วเนี่ยเขาบอกอีกว่า as a horizontal distance from the right edge of the petal ก็คือตัวนี้เนาะขึ้นไปบนเนินแล้วตัว vertical high ของตัวแรกก็คือ h1 ตรงนี้ใช่ไหมครับ h1 ตรงนี้มีค่าเท่ากับ5เซนติเมตรที่เดี๋ยวเขียนมาตรงนี้ไว้แล้วว่ามันคือ h1 มีค่าเท่ากับ5เซนติเมตรเปลี่ยนจากเซนให้กลายเป็นเมตรก็นะครับยังไงเปลี่ยนจากเซนให้กลายเป็นเมตรก็เป็น 0.05 เมตรเนาะโอเคทีนี้เขาบอกอีกว่า and h2 ก็คือ 1.60 เซนติเมตรก็คือ h2 ตัวนี้มีค่าเท่ากับ 1.6 เซนเปลี่ยนจากเซนให้กลายเป็นเมตรก็เป็นโอเคหลุดเลยชิดหลุดหรอโอเครอแป๊บหนึ่งโอเคทีนี้ตัวนี้เปลี่ยนให้กลายเป็นเมตรก็เป็น 0.016 เมตรถูกปะโอเคทีนี้เขาให้ระยะ d มาด้วยก็คือ6 เซนก็เปลี่ยนจากเซนให้กลายเป็นเมตรก็เป็นเท่าไหร่ครับเหมือนเดิมเนาะ 0.06 เมตรซึ่งนี่คือระยะ d
ทีนี้ขอถามข้อเนี้ยถามสั้นๆไม่ง่ายคือขอถามหาความเร็วต้น ก็คือ vi ของตัวบอลตัวนี้ง่ายๆว่ามีค่าเท่าไหร่ทีนี้พี่จะมาพิจารณาก่อนว่าเราเห็นอะไรในการเคลื่อนที่แบบ rolling ในโจทย์ข้อนี้บ้างจากข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเขาบอกว่ามันเคลื่อนที่ไปแบบช้าๆเคลื่อนที่ไปแบบช้าๆจนถึงจุดหนึ่งก็คือจุดนี้แล้วพอหลังจากจุดเนี้ยมันเกิดการเคลื่อนที่ลงไปอีกแต่เป็นการเคลื่อนที่ลงแบบเยื้องๆแบบลงนิดๆหน่อยๆแบบลงแบบทำบูมนิดนึงซึ่งเราประมาณได้ว่ามันน่าจะเป็นแบบมันใช้แบบโพจิตาได้หรือใช้แบบลีเนียร์ก็ได้เดี๋ยวพี่จะมาจุดไว้ตรงนี้เนาะชื่อจุดนี้จะเป็นจุดพอยต์สำคัญก็คือเป็นพี่ให้จุดนี้เป็น P ใช่ป่ะ P ตรงนี้เป็นจุด N แล้วกันแต่จุด N ตรงนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะทำอะไรทีนี้พี่จะทำการพิจารณามวลของตัวบอลในช่วงแรกเขียนก่อนนะช่วงแรกพี่จะทำการพิจารณาบอลทีนี้บอลเนี่ยแน่นอนว่ามันจะเกิดความเร็วเกิดการเคลื่อนที่ได้มันก็ต้องมีแรงแล้วมันทำให้เกิดการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าจากจุดนี้จนถึงจุดนี้น้องคิดว่าจากจุดเริ่มต้นจนถึงจุดสุดท้ายเนี่ยมันน่าจะเกี่ยวกับอะไรมันน่าจะเกี่ยวกับงานถูกไหมมันมีแรงแหละมันต้องแรงแล้วมันทำให้เกิดการเคลื่อนที่ไปโดยที่คีย์สำคัญก็คือตัวงานนี่แหละงานในที่เนี้ยอยากให้น้องรู้จักน่าจะไปเจอในกลศาสตร์แน่ๆ AE แล้วก็ไฟฟ้าเจอแน่ๆก็คืองานที่ทำจากจุดที่1ไปจนถึงจุดที่2จะเท่ากับทีนี้มันมีงานแล้วถูกไหมสุดท้ายการเคลื่อนที่นี้เนี่ยมันคือ rolling มันก็คือบอลตัวเนี้ยมันกิ้งไปกิ้งไปไงไม่รู้แหละจนขึ้นไปจนถึงจุดนี้ได้เพราะงั้นแล้วมันก็น่าจะเกิดพลังงานเกิดขึ้นก็คือ energy ก็คือ delta E โอเคทีนี้พี่ก็จะแตกแล้วนะงานที่ทำจากจุดแรกไปถึงจุดที่2เราไม่รู้ว่างานตัวแรกมันเป็นเท่าไหร่แต่งานจุดแรกถึงจุด2แน่นอนว่าถ้าเริ่มแรกมันยังไม่เกิดเราไม่รู้ความเร็วจุดนี้เราตัดพจน์มันเป็น0ได้พจน์นี้ก็จะกลายเป็น0แล้วเท่ากับตัวพลังงานตัวนี้ถูกไหมตัวงานตัว energy ตัวนี้มันก็เหมือนเดิมเลย delta k transition ก็คือ k ปกติบวก k rotation ก็คือตัว k หมุนเนาะบวก delta u ก็คือสลักโน้มถ่วงครบเลยปะเกิดจนเกิดการเคลื่อนที่เกิดความเร็วมีมวลเกิด inertia เกิด rotation มวลของมันก็เป็นตัวทินตัว solid ขึ้นไปสลักโน้มถ่วงมีไหมมีความสูงตัวมันแล้วก็ g ทีนี้พี่ก็จะทำการแตกสมการออกมาตอนนี้แตกสมการง่ายที่สุดก็คือ0จะเท่ากับ k เดลต้า k ปกติก็คือ1/2 mv กำลัง2ถูกปะแต่พี่จะขอใช้เป็นตัวนี้แล้วกัน vi กำลัง2 vf กำลัง2ลบ vi กำลัง2บวกกับ1/2 k rotation ก็คือ i โอเมก้า f กำลัง2ลบกับโอเมก้า i กำลัง2บวกอยู่กับเดลต้า u ก็คือตัวสลักโน้มถ่วงเนาะตัวเนี้ยก็คือ mgh ก็คือ
h ตัวเนี้ยถ้าอิงตามแกนก็พี่จะถือว่าเราอิงแกน y โดยปกติเนาะตัวนี้คือแกน x ตัวนี้คือแกน y ชึดก็จะเป็นตัว y f ลบ yi ซึ่งทีนี้พอเราแทนสมการลงไปแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะแทนอะไรลงไปได้อีกบ้างอย่างที่เห็นตัวแรกแน่ๆเลยที่แบบมันสามารถแทนลงไปได้คือตัวอินิเชียก็คือตัวความเฉื่อยก็มาดูอีกบอลตัวนี้มันคือบอลแบบไหนโซลิดไม่ได้บอกด้วยว่าเป็นโซลิดแบบกลวงหรือเป็นโซลิดแบบข้างในแบบไม่มีมวลแสดงว่าคาดเดาได้ว่ามันก็น่าจะเป็นตัวโซลิดแบบโซลิดสเฟียร์ใช่ไหมครับน่าจะเป็นโซลิดสเฟียร์แน่ๆเลยเพราะว่าถังเคลื่อนที่ได้ไกลขนาดนี้โดยปกติตัวทินโซลิดมันไปข้างหน้ามันไปได้ไม่ไกลเท่าตัวโซลิดสเฟียร์แน่ๆเพราะข้างในมันตัวมวลมันไม่ได้เยอะที่จะพาตัวเองขึ้นไปมากขนาดนั้นก็เลยใช้ตัวโซลิดสเฟียร์สูตรของโซลิดสเฟียร์คืออะไรล่ะ2/5ถูกปะก็คือ0จะเท่ากับพี่คัดลอกมาเลยนะก็คือตัวนี้ m คูณกับ vf กำลัง2ลบ vi กำลัง2บวกด้วย1/2ตัวอินิเชียก็คือโมเมนต์ความเฉื่อยของตัวนี้ก็คือ2/5 m r กำลัง2ถูกไหมครับนี่คูณโอเมก้าที่พยายามเขียนโอเมก้าให้มันไม่เหมือนตัว w นะบวกกับ mg y เนาะซึ่ง y นะครับลบกับ yi ทีนี้มาพิจารณากันมวลเหมือนกันก็ถือว่าเหมือนกันหมดชุดพี่ก็ตัดออกไปทีนี้ตัวที่ตัดออกไปได้อีกก็คือตัวระยะตัวเริ่มต้นเราให้จุดนี้คือ reference line เนาะ reference line หากเรากำหนดไว้แล้วจุดนี้ก็คือ0โอเคทีนี้พี่ก็จะทำการแก้สมการละก็คือแก้ไปเรื่อยๆเหมือนเดิมเลย0เท่ากับตัวนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับตัดเอาตัวนี้ออกไปก็จะเหลือแค่ vf กำลัง2ลบ vi กำลัง2บวกด้วยตัวนี้พี่ก็จะทำการคิดรวมกันเลยเนาะมันก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ2/10ตรงนี้ตัดไปแล้วก็เหลือแค่ r กำลัง2ถูกป่ะโอเมก้ากำลัง2ลบกับโอเมก้า i กำลัง2บวกกับ g แล้วก็ตัวนี้ yf ตัวนี้ก็คือตัว h เท่าไหร่ h1 ถูกไหมเพราะว่าไอ้บอลตัวเนี้ยเคลื่อนที่ขึ้นไปโดยที่ระยะทั้งหมดเนี้ยมันคือตัวความสูงของตัวบอลที่เดินทางไปถึงจุด n ใช่ปะก็แค่ที่จะแทนมันให้กลายเป็นตัว h1 ลงไปเลยทีนี้โอเมก้าจำได้ไหมว่าสูตรโอเมก้าคืออะไรโอเมก้าจะเท่ากับ v ส่วน r ถูกปะแล้ว v ก็จะเท่ากับโอเมก้าคูณ r ก็เหมือนกับคล้ายๆกับนี่เลย s เท่ากับ vt ปะแล้วก็ v เท่ากับ s ส่วน t คล้ายๆกันแต่ครั้งนี้เราจะเปลี่ยนโดยที่เราจะไปใช้เป็นตัว angular speed angular acceleration แล้วก็ตัว angular เชิงมุมในการหาทั้งหมดเพราะมันคือ rolling การหมุนแบบมีความเฉื่อยทีนี้พี่ก็จะแทนเข้าไปก็คือโอเมก้าตัวนี้ใช่ไหมครับก็จะแทนเข้าไปเลยในนี้พี่ก็จะดึงโค้ดนี้มานะขออนุญาตดึงโค้ดตัวนี้มาจิ๊ดโอเคจิ๊ดทีนี้ก็เปลี่ยนตัวโอเมก้าครับตรงนี้จิ๊ดโอเมก้าจะเท่ากับตัวนี้ใช่ปะโอเมก้าจะเท่ากับ v ส่วน r แล้วมันกำลัง2แสดงว่าไอ้ v ส่วน r เนี่ยก็ต้องเป็น
v กำลัง2กับ r กำลัง2ถูกปะแล้วตรงเนี้ยมันก็คือ vf อันนี้ก็เป็น rf เหมือนกันแต่ว่าจริงๆ r ก็ไม่ต้องนี่ก็ได้เพราะมันเป็นระยะลบกับ vi กำลัง2ส่วนด้วย r กำลัง2โอเคแล้วสุดท้ายบวกกับตัวนี้โอเคทีนี้พี่ก็จะตัดไปเรื่อยๆแล้วเราสามารถที่จะดึง r กำลัง2ออกมาได้เพราะว่ามันเหมือนกันถูกไหมก็ดึงมันออกมาเลยครับชี้เหมือนเดิมตึ๊ดดึงออกมาแล้วนะพี่จะดึง r กำลัง2ออกมาให้มันส่วนเท่ากับ er ตัวเนี้ยก็ปึ้งข้างบนก็จะเหลือแค่ vi ลบ vf ลบ vi มันก็จะกลายเป็นอะไรครับ1ส่วนด้วย r กำลัง2สังเกตอะไรปะตัดเริ่มสนุกแล้ว ทีนี้เราก็จะเหลือแค่พจน์นี้ใช่ไหมชืดกับพจน์นี้จืดทีนี้สังเกตอะไรไหม vi vf เหมือนกันดึงตัวร่วมให้เหลือแค่ตัวเดียวได้ปะได้ก็คือสุดท้ายจะเหลือออกมาก็เป็น1ส่วน2 vf กำลัง2ลบ vi กำลัง2บวก2ส่วน10บวกกับ gh1 ทีนี้มันมีสัมประสิทธิ์อยู่ที่เอาสัมประสิทธิ์มารวมกันเลยก็จะได้เป็น0เท่ากับ7ส่วน10 vf กำลัง2ลบ vi กำลัง2บวกกับ gh1 ทีนี้ปัญหาก็คือสิ่งที่เขาต้องการหาก็คือความเร็วต้นก็คือ initial speed ถูกไหมแต่เผอิญว่าเราไม่รู้ตัว final speed ก็คือเราไม่รู้ว่าไอตัว vf มันเท่าไหร่เพราะงั้นแล้วพี่มันติด2สมการพี่วินก็เลยขอติดตัวนี้เป็นสมการที่1ต่อมาเราจะหา v ต้นได้เราต้องไปหาตัว v ปลายมาก่อนถูกไหมครับพี่ก็ทำการหาตัว v ปลายโดยพี่จะใช้หลักการของโปรเจกไตล์เข้ามาช่วยก็คือหา vf จากโปรเจกไตล์ทันไหมโอเคทีนี้โปรเจกไตล์ก็เหมือนเดิมเลยทั้งแกน x แกน y เนาะแกน x ก็อย่างรวดเร็วครับ x ลบ x 0จะเท่ากับ v 0 cos ธีต้าสังเกตปะว่าพอมันมาถึงจุดเนี้ยมันก็ไม่ได้บอกว่าตกเชิงมุมไปซะทีเดียวแบบมันก็ตกแบบตกไปเลยซะทีเดียวหรือเปล่าเวลาที่มันตกเหมือนของตกครับนึกภาพเวลาของตกมันก็ทำมุมแบบนิดนึงด้วยนะเนี่ยมันก็ทำมุมนิดนึงขอโทษครับมันถ้ามันเวลาของตกใช่ปะมันก็จะยืดลงมามันไม่ได้ตกแบบตกแหละแต่เซต้ามันน้อยมากน้อยแบบแทนที่จะแบบเป็นเซต้าเป็นลีเนียร์ได้เลยทีนี้พี่ก็จะทำการตัดตัว x 0ก็คือจุดเริ่มต้นให้กลายเป็น0เพราะว่าจุดสุดท้ายที่เราอยากรู้นั่นก็คือความเร็วที่เกี่ยวข้องกับจุดตกใช่ปะมันก็จะเหลือแค่พจน์ x เท่ากับ v 0 cos ธีต้า t แล้วทีนี้สังเกตอะไรไหมมันจะไปคล้ายๆกับตัวนี้เลย t เท่ากับ vf คูณ t ซึ่งคล้ายกว่านั้นอีกก็คือ s เท่ากับ vt ส่วน v ตัวนี้ที่เราต้องการหาก็คือ vf ฉะนั้นที่ขอติดไว้เป็นสมการที่2เพราะว่าเราไม่รู้ตัว t สิ่งต่อไปเราต้องการหาเราต้องหา t ให้ได้ทีนี้แกน x ที่หมดหนทางแล้วที่ไปต่อแกน y แกน y ก็ตั้งสูตรเลยครับ v ลบ v 0จะเท่ากับ sin v 0ปั๊บ sin ซีต้า t บวก1ส่วน2 gt กำลัง2ซึ่งทิศทางที่ตัวเนี้ยมันลง
ก็เราให้ลงเป็นบวกเนาะตามทิศของ g เห็นปะแล้วทีนี้ก็กลับมาดูอีกเหมือนเดิมเลยแค่จะตัดได้หมดเลยนะก็ตัดตัวนี้ออกไปชึดให้มันเป็น0 v 0 sin ธีต้าเราประมาณได้ว่ามันน่าจะแบบเป็นเส้นตรงเลยอ่ะก็เป็น sin 0 sin 0กฎนี้ก็เหลือแค่0เสร็จปุ๊บ h2 คือจุดนี้ถูกปะนั่นคือจุดเริ่มแรกที่บอลตรงนี้มันจะตกเพราะงั้นแล้วจากจุดเริ่มต้นมันจะกลายเป็น0จุดสุดท้ายมันคือระยะทั้งหมดนั่นก็คือตัว h2 ที่เกิดขึ้นในระยะของตัวที่มันตกลงมาพี่ก็เลยให้ y ตัวเนี้ยแทน h2 ไปเลยจะเท่ากับ1/2 at กำลัง2ทีนี้พี่อยากได้ t พี่ก็แค่ย้ายมันไปย้ายสมการตัวเนี้ยให้ไปคูณกับ h เราจะได้2h 2ส่วนด้วย g เท่ากับ t กำลัง2คุ้นไหมคล้ายๆกับแลบ4ป่ะสุดท้ายมันจะกลายเป็นรูทนี่ 2h 2ส่วน g เท่ากับ t ก็แทนลงไปเลยครับ2h 2ของเราก็คือตัวไหนล่ะเนี่ยที่เราไปหากันมาเพื่อไปแปลงมาก็คือตัว 0.016 จุดโอเคส่วนด้วย g คือ 9.81 เนาะตามทิศลงของ g จะเท่ากับ t คิดเลขออกมาก็จะได้เป็น t เท่ากับ 0.057 วินาทีทีนี้เราได้ t ออกมาแล้วใช่ไหมครับเราได้ t ออกมาแล้วเราสามารถเอาไปหาตัวนี้ได้แล้วปะนี่เอาไปแทนในสมการที่2เพื่อจะหา vf ได้เลยนะง่ายสุดๆก็ชื่อแทนที่ลงไปในสมการที่2ในสมการที่2ก็คือตัวนี้เนาะ d จะเท่ากับ vf คูณ t แล้วระยะตัวนี้ vf กับ t มันคูณกันอยู่ก็แค่ย้ายไปหา vf ก็จะได้เท่ากับ d ส่วนด้วย t ถูกปะแทนค่าลงไปครับก็จะได้ 0.06 เมตรส่วนด้วย t ที่เพิ่งไปหามาก็คือ 0.057 s ความเร็วที่ได้ออกมาก็คือ 1.05 เมตร per sec นี่โอเคทันไหมทันนะโอเคเดี๋ยวพี่พยายามเลือกให้โอเคพี่ขอโทษครับฝั่งนี้มันมองไม่เห็นสุดท้ายเรามีทั้ง vf แล้วเราต้องการหา vi จากสมการนี้ถูกไหมครับทีนี้ข้อมูลเรารวมทุกอย่างแล้วก็ที่จะนำไปหา vi ก็คือความเร็วต้นของตัวบอลตัวนี้เลยนะชื่อหา vi ก็ที่เอาสมการที่1เลยนะก็คือสมการ7/10คูณอยู่กับ vf กำลัง2ลบ vi กำลัง2บวก gh 1เท่ากับ0ซึ่งแล้วพี่ต้องการตัว vi พี่จะค่อยๆย้ายก็คือ7/10ตรงนี้ยังอยู่เหมือนเดิม vf กำลัง2ลบ vi กำลัง2ตัวเนี้ยอยู่เหมือนเดิมย้ายบวก gh ไปฝั่งนี้จากบวกก็กลายเป็นลบถูกไหมครับก็จะเท่ากับลบ gh 1ทีนี้ย้ายไปเรื่อยๆเอาให้เหลือแค่ vf กำลัง2ลบกับ vi อันนี้ไม่สวยเลย vi กำลัง2เท่ากับฝั่งนี้พี่ย้ายไปเนาะข้างหน้า7/10มันเป็นบวกย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งกับเศษให้กลายเป็นส่วนก็จะกลายเป็นลบ10/7 gv
สุดท้ายเราต้องการ vi เราต้องการความเร็วต้น vi ก็จะเท่ากับ vi กำลังสองนะก็จะเท่ากับ10/7ตรงนี้สุดท้ายมันย้ายไปใช่ปะก็จะเป็น gh บวก vf กำลังสองตัวนี้พอย้ายออกไปจากบวกก็กลายเป็นลบถูกไหมจากลบก็กลายจากบวกก็กลายเป็นลบย้ายขึ้นมาฝั่งหนึ่งแล้วลบมันจะตัดลบกันเองลองดูนะลองไปแก้ดูทีนี้ vi ก็จะเท่ากับรูทตรงนี้ใช่ไหมก็จะเป็น10/7 gh 1บวกกับ vf กำลังสองแล้ว vi ของเราแทนค่าลงไปก็10/7 g ก็คือ 9.81 คูณอยู่กับ h 1ก็คือ 0.5 ครับ 0.05 เมตรเนาะ 0.05 เมตรบวกกับตัวความเร็วที่เราไปหามาความเร็วปลายเนาะก็คือ 0.5 กำลัง2ถูกปะคำตอบออกมาก็ vi จะได้เท่ากับ 1.32 เมตรต่อเซกอันนี้คือวิธีแรกวิธีต่อไปเฉลยมันเฉลยว่า vi ของตัวบอลน่ะจะเท่ากับ 1.34 เมตรต่อเซกวิธีนี้มันใกล้เคียงสุดถ้าเราทำแบบสเต็ปตามที่พี่แก้รูทแก้ตามสเต็ปออกมาเมื่อกี้ใช่ไหมแต่ว่าเราสามารถทำอีกสเต็ปหนึ่งได้ก็คือหนูจำตัวนี้ได้ไหมชื่อซึ่งทีเนี้ยอีพจน์เนี้ยเราสามารถที่จะหลอกตาว่าเป็น vi แล้ว10/7ตรงนี้จะอยู่เหมือนเดิม gx 1บวกกับ 1.5 กำลัง2ทีนี้เมื่อกี้ถ้าเรากดกฎนี้ออกมาเราจะได้ vi เท่ากับ 1.80 เมตรต่อเซกแต่หนูอย่าลืมว่าเราต้องสแควร์รูทอีกรอบหนึ่งเป็นการสับขาหลอกเด็กก็สแควร์รูทแอนเซอร์ตัวนี้ก็คือ 1.08 vi ออกมาใกล้เคียงกับตัวเฉลยมากๆก็คือ 1.34 ไม่เชื่อลองกดดูที่กดแล้วเมตรต่อเซกสุดท้ายตัวนี้คือคำตอบเป็นการฟังนะชื่อเลยเหรอแสดงว่าคือพี่อยากกดแล้วมันได้ 1.32 เว้ยแสดงว่าพี่น่าจะกดผิดเรากดสมการแรกดูคืออันเนี้ยพี่แบบเอาโจทย์มาใช่ไหมจากอาจารย์แล้วพี่ก็บอกว่าทำภายในไม่กี่ชั่วโมงไม่กี่นาทีก็ประมาณนี้ครับประมาณนี้ได้ 1.34 ป่ะโอเคแต่ว่าของพี่กดได้ 1.32 ตลกป่ะก็ตลกเลยโอเคก็ประมาณนี้ครับประมาณนี้คือโจทย์ข้อนี้ความสเปเชียลก็คือมันรวมทุกบทแบบทุกบทจริงๆที่เราเรียนมาต่อไปเนี่ยกลศาสตร์ก็ต้องใช้นะพวกนี้ใช้หมดเลยใช้แน่ๆแก้สมการแบบนี้ใช้แน่ๆโอเคแล้วก็ต่อไปติวครั้งต่อไปนะครับไม่แน่ใจว่าติววันไหนแต่จะเป็นติว chapter CH8 ถึง CH10 ก็คือบท8ก็คือ equilibrium เนาะก็คือตัวสมดุลบท9คือ fluid แล้วบท10คือ thermo โอเคทุกคนทีนี้ที่ครั้งต่อไปเนี่ยเดี๋ยวอาจจะมีสรุปสูตรแบบสูตรตั้งแต่ครั้งนี้จนถึงเทอร์โมให้ด้วยก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆครับเรียบร้อยแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับเจอกันครั้งหน้าทุกคนเก่งมากกดเสร็จเลยครับเสร็จเลยครับตรงไหนมันหยุดบันทึก
ตัวนี้มันสต็อปเรคคอร์ดดิ้ง